นายท่านก็คือหลงจู้ใหญ่ของหอสวนจันทราสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นท่วงท่างามสง่าอ่อนละมุนน่าหลงไหลนักคำนับท่านอ๋องตามสบายข้ามาวันนี้เพราะอยากถามเจ้าเรื่องหนึ่งท่านอ๋องเชิญกล่าวงานวัดวันนั้นทำไมเจ้าต้องยุยงชาวบ้านให้ลูกคือทวงความยุติธรรมจากข้าด้วยเพราะพวกชาวบ้านมีความคับแค้นที่พูดไม่ได้เพราะสตรีที่ถูกย่ำยีจนตายถึงตอนนี้ยังหาศพไม่เจอส่วนคนที่กระทำผิดถึงตอนนี้ยังเสร็จสุขลอยนวลข้าคิดว่าไม่ยุติธรรมเลยสักนิดเจ้าคิดว่าไม่ยุติธรรมก็ไปร้องทุกข์ได้แต่เจ้าไม่ควรยุยงชาวบ้านโดยพระการหากร้องทุกข์ได้ผลชาวบ้านพวกนั้นคงไม่ต้องถูกกดเอาไว้ถึง5 ปีเต็มแบบนี้ที่บ่าวทำก็เป็นเพียงกระบอกเสียงร้องเรียนแทนชาวบ้านดีเป็นการร้องเรียนแทนชาวบ้านที่ดีนักสมแล้วที่เป็นหลงจู้ใหญ่ของหอสวนจันทราเผชิญหน้าข้ากลับไม่ละอายหรือหวาดกลัวสักนิดทั้งยังพูดจาคล่องแคล่วมีหลักการท่านอ๋องชมเกินไปแล้วหากข้าเดาไม่ผิดการลอบสังหารรองตุลาการมาก็มาจากฝีมือหลงจู้ใหญ่สินะท่านอ๋องคิดจะจับเจ้าไปดำเนินคดีนะสิท่านอ๋องท่านกำลังรังแกสตรีบอบบางอยู่นะเจ้าเป็นหอสวนจันทราหลงจู้ใหญ่เป็นสตรีลึกลับที่สุดของเมืองหลวงข้าจะเชื่อว่าเจ้าเป็นสตรีอ่อนแอได้อย่างไรกันฮะได้ท่านอ๋องทายถูกได้ยังไง1 เดือนมานี้ลูกน้องของข้าจับตาดูทั่วทั้งเมืองหลวงพบว่าข่าวทั้งหมดจะมากระจุกอยู่ที่หอสวนจันทราต่อให้ข้าไม่ใช่มือสังหารแต่เจ้าก็มีเอี่ยวด้วยแน่นอนการตายของรองตุลาการมาเกี่ยวข้องกับหอสวนจันทราจริงหลงจู้ใหญ่เป็นคนฉลาดมองทะลุจิตสังหารของข้าหลิวเหิงเอาตัวไปพะยะค่ะช้าก่อนข้าอยากถามท่านอ๋องสักคำรองตุลาการมาสมควรตายหรือไม่ข่มขืนปล้นฆ่าทำร้ายชาวบ้านย่อมสมควรตายเหตุใดพวกท่านถึงไม่ฆ่าเพราะเขาเป็นขุนนางใหญ่ของราชสำนักจะฆ่าเขาต้องใช้หลักฐาน5 ปีแล้วยังหาหลักฐานไม่พบในคุกใต้ดินจวนมาศพ200 ชีวิตเน่าเปื่อยเป็นผงไปหมดแล้วหลักฐานของพวกท่านอยู่ที่ไหน5 ปีมานี้ชาวบ้านที่สูญเสียบุตรสาวไปคุกเข่าที่ศาลาว่าการไม่เว้นวันเพื่อจะได้เจอสิ่งที่เรียกว่าความจริงแต่อย่าว่าแต่ความจริงเลยแม้แต่ศักดิ์ศรีก็ยังไม่มีความจริงของชาวบ้านข้าเป็นคนให้ความยุติธรรมของชาวบ้านข้าก็เป็นคนทวงกลับมาหากท่านอ๋องยังจะปกป้องขุนนางพวกนั้นข้าปิดปากก็เชิญตามสบายข้านั้นจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ข้าอยากรู้ว่าเจ้าเป็นใครพระชายาเอกข้าว่าแล้วหลงจู้ใหญ่ที่ใส่ผ้าปิดหน้าคนนี้คุ้นหน้านักที่แท้ก็เป็นพระชายาเอกของข้าเองท่านอ๋องเหตุใดท่านไม่ทำตามกฎหากข้าทำตามกฎคงไม่มาหอสวนจันทรานี้ข้าก็ว่าทำไมเจ้าถึงมีเวลาเตรียมหนังสือคำร้องหมื่นพระสงฆ์นิกรมาล่วงหน้าที่แท้เจ้าคือผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเมื่อท่านอ๋องรู้แล้วว่าเป็นหม่อมฉันจะฆ่าจะแกงก็เชิญเถอะข้าเจ้าช่วยข้าตั้งเยอะข้าจะขอบคุณเจ้ายังไม่ทันเลยพวกเจ้าถอยไปเรื่องในวันนี้ถ้าใครกล้าพูดออกไปข้าไม่ปล่อยไปแน่พะยะค่ะผู้น้อยทราบแล้วไปได้เพราะอะไรท่านอ๋องพูดอะไรข้าถามว่าทำไมเจ้าถึงช่วยข้าเจ้าจะเลือกไม่ยุ่งเกี่ยวก็ได้อีกอย่างในจวนท่านอ๋องข้าก็ไม่ดีกับเจ้าเลย
หม่อมฉันไม่ใช่ช่วยท่านอ๋อง แต่หม่อมฉันช่วยตัวเอง นับตั้งแต่มาอยู่ในจวนท่านอ๋อง ชีวิตหม่อมฉันก็ผูกติดกับท่านอ๋องแล้ว หากท่านแย่งตำแหน่งรัชทายาทล้มเหลว หม่อมฉันก็จะเดือดร้อนไปด้วย พระชายา แค่ทำเพื่อตัวเองจริงเหรอ ไม่ทำเพื่อตัวเองหรือว่าจะให้ทำเพื่อบุรุษที่ไม่ได้รักหม่อมฉันเหรอ ใครบอกว่าข้าไม่รักเจ้า เรื่องที่ท่านอ๋องไม่รักหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ต้องพูดเอง แค่ในจวนท่านอ๋องไปจนถึงทั้งเมืองหลวง ไม่มีใครไม่รู้ ไม่มีใครไม่ทราบ พวกเขาจะเข้าใจข้าได้อย่างไร พวกเขาไม่เข้าใจ แต่มีบางเรื่อง หม่อมฉันก็เห็นเองกับตา บางครั้ง หม่อมฉันก็อิจฉาพระชายารองฝึงมาก อิจฉาที่นางได้แต่งงานกับท่านอ๋องอย่างสมเกียรติ อิจฉานางที่แง่งอนเอาแต่ใจได้อย่างเหิมเกริม ข้าอิจฉานางทำความผิดใหญ่แค่ไหน ก็ได้รับการอภัย เฟิ่งอีข้าผิดต่อเจ้า ท่านอ๋องไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ วันนี้หม่อมฉันสภาพไม่ปกติ เมื่อครู่พูดถึงความในใจออกมา พอกลับถึงจวนท่านอ๋อง หม่อมฉันจะยังเป็นพระชายาที่รู้ความคนนั้น ข้าไม่คิดเลยว่า เจ้าจะน้อยเนื้อต่ำใจขนาดนี้ ทุกคนต่างพูดว่า ได้แต่งเข้าราชสกุล จะได้ใช้ชีวิตมั่งคั่งสุขสบาย แต่ความจริงการอยู่ในกรงนั้น กลับไม่มีวันที่ไม่อยากหนีออกมา หลังจากวันนี้ข้าจะลาออกจากสถานะหลงจู้ใหญ่ มอบหอสนจันทราให้ท่านอ๋อง ชีวิตที่เหลือจะวาดพื้นเป็นกรงขัง อยู่ในจวนท่านอ๋องเพคะ เหตุใดใจของข้าถึงเจ็บปวดแบบนี้ หม่อมฉันขอตัวลานะเพคะ ท่านอ๋องท่าน ท่านอ๋อง ท่านจะมาไม้ไหนกันแน่ ครั้งก่อนเจ้าแอบจูบข้า ครั้งนี้ข้ามาทวงดอกเบี้ย หม่อมฉันไม่เข้าใจ ในคืนวันแต่งงาน ท่านอ๋องสาบานเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าจะไม่รักหม่อมฉัน และยิ่งไม่สนใจสถานะของหม่อมฉัน นับตั้งแต่ที่เจ้าแต่งเข้าจวนข้า เจ้าก็เป็นสตรีของข้าแล้ว ชาตินี้หรือชาติหน้า ก็คือสตรีของข้า ท่านอ๋อง ท่านพูดโกหก นี่ไม่ใช่คำตอบในใจท่านอ๋อง เช่นนั้น เจ้าอยากรู้คำตอบหรือไม่ ข้าอยากรู้ ท่านอ๋อง ท่านยังไม่ได้บอกคำตอบเลย เพราะเจ้าการเป็นสตรีของข้า ข้าค่อยบอกคำตอบเจ้า ท่านอ๋องอย่าแกล้ง ท่านอ๋อง ข้ากลัว ข้าจะอ่อนโยน เฟิ่งอี เจ้าเป็นสตรีคนแรกของข้า หากแต่ไม่ใช่คนสุดท้าย แต่ข้าขอรับประกัน ข้าจะรักเจ้า ให้เกียรติเจ้า หม่อมฉันเชื่อท่านอ๋อง มู่หนิงหยวน เจ้าติดกับข้าแล้ว ข้าฝึกวิชาล่อใจในห้องมา10 ปี มู่หนิงหยวน ท่านชิมแล้วจะต้องติดใจ พระเศียรองค์ชายใหญ่โผล่ออกมาแล้ว ออกแรงอีก ออกแรงอีก นี่คือโอรสมังกร ถวายบังคมเหนียง ข้า
ข้ายังไม่ได้ให้ประสูติการโอรสมังกร เป็นแค่พระสนมกลับบังอาจถึงเพียงนี้ แล้วแต่นิ้งหนิงจะสั่งการเพคะ ไม่อย่างนั้น ก็เอาแมวดาวสับเปลี่ยนโอรสมังกร เพคะหนิงเหนียง พระสนมอีโอรสของข้าอยู่ที่ไหน ถวายบังคมฝ่าบาท มู่หนิงหยวน ถวายบังคมฝ่าบาท ตามสบาย อุ้มโอรสของข้ามา นี่คือโอรสของข้าเหรอ ห้องเต้บรงับโทษา นี่เป็นแมวตาย อะไรนะ ไม่มีทางฝ่าบาทหม่อมฉันให้ประสูติการโอรสของฝ่าบาทเพคะลูกข้าลูกข้า ฮ่องเต้พระสนมให้ประสูติการแมวตาย นี่เป็นลางไม่ดีพี่ค่ะ ทหาร ส่งเซินเฟิ่งอีไปอยู่ตำหนักเย็นห้ามออกมาอีกตลอดชีวิต ฝ่าบาทไม่นะฝ่าบาทไม่นะเพคะไม่ ไอ้หัวไปนางปีศาจ เซินเฟิงอี รสชาติที่ถูกทอดทิ้ง เป็นยังไงบ้าง พระเจ้าทำไมเจ้าต้องทำร้ายข้าด้วย ลูกข้าล่ะลูกข้าล่ะ เจ้าอยากให้กำเนิดโอรสมังกรก่อนข้าเองทำไมสมน้ำหน้าแล้วสำหรับเด็กคนนั้น เอาตัวมา ลูกข้า เซินเฟิงอีข้ากับฮ่องเต้เป็นคู่รักวัยเยาว์หากไม่ใช่เพราะฮ่องเต้องค์กรพระราชทานสมรสให้เจ้าแม้แต่คุกเข่าต่อหน้าเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ในวังหลังแห่งนี้ ต่อให้เจ้าเป็นที่รักโปรดปราน แต่มัดใจของบุรุษไม่ได้ สุดท้าย ก็เป็นแค่ความฝันฉากหนึ่ง ลงมือได้ พี่ค่ะฮึ่ม จวนเซิน ชาติก่อนข้าถูกสับเปลี่ยนองค์ชายตายอย่างอนาถในวังหลัง ชาตินี้ได้เกิดใหม่กลับมาข้าจึงเริ่มวางแผนไว้ตั้งแต่10 ปีก่อน ใกล้ถึงมงคลเลิกษ์แล้ว เชิญพระชายาขึ้นเกี้ยว จีอองแต่งพระชายาทำไมใช้เกี้ยวซ้ำซ้อนเช่นนี้ แม้แต่ขบวนพิธีก็ไม่มี แต่งกับคนที่ไม่ได้รักย่อมไม่เอาใจใส่ โอ้โห มาเลยเข้าเลยเข้ามา ไม่สมเกียรติจริง ดี สาวมาแล้ว ชาตินี้ข้าจะใช้โอกาสทะยานขึ้นฟ้า กลายเป็นสตรีสูงศักดิ์ที่สุดในใต้ล่าเป็นแม่ของแผ่นดินแบกเกี้ยวได้ จวนฉีอ๋อง สมแล้วที่เป็นฉี เหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองใบหยกดีมากเลย ยานนะ ดีมาก นึกว่าท่านอ๋องไม่ให้ความสำคัญคุณหนู ไม่คิดว่าจะประดับประดาจนท่านอ๋องไว้แล้ว ความจากการตานี้ไม่ใช่ให้ข้าหรอก คุณหนูพูดอะไรเจ้าคะ รับพระชายารองเฝิงเข้าจวน รับตัวเจ้าสาว นั่นคือเฟิงจัวหัวแห่งจวนเฟิง ในที่สุดก็มาสินะ คุณหนู วันนี้เป็นวันมงคลของท่าน ทำไมพวกเขาถึงได้ทำแบบนี้ ดูท่าฉีอองจะไม่อยากฝ่าฝืนราชองค์การ และไม่อยากให้คู่รักน้อยใจ จึงจัดงานสมรสคู่ ต้องการจะรักอนุทำอะไรพระชายาเอกชัดๆเขาให้ทองหยองเต็มตัว แต่เกี้ยวของพวกเรากลับซ้ำซ้อแบบนี้ ใจเย็นๆ เรื่องสนุกเพิ่งจะเริ่มต้น เตรียมของไว้แล้วหรือยัง วางใจเถอะคุณหนู จะอยู่จนท่านอ๋องได้อย่างมั่นคงหรือไม่ ก็อยู่ที่สิ่งนี้แล้ว เชิญท่านอ๋องเหยียบประตูเกี้ยว
จูหัว 阿月， อาหยวน จูหัว ตามข้าเข้าจวน ไปถวายบังคมเสด็จแม่ ท่านอ๋องท่านนั้นยังมีพระชายาเอกของท่านเสินเฟิงอี 王爷， ท่านอ๋อง 毕竟 ยังไงก็เป็นสมรสพระราชทานจากฮ่องเต้นะเพคะเสแสร้งแกล้งทำหน่อยเถิด ได้ยินว่า 还是个 เป็น 伟 หญิง 人 งามด้วยนะเพคะ ในใจข้ามีเจ้าเพียงคนเดียว จูหัววางใจนะหลังจากเสินเฟิงอีเข้าจวนแล้วข้าจะต้องหาเหตุผล ขอสถานะพระชายาเอกของนาง ได้ยินมานานว่าพระชายาเซินสิริโฉมงดงาม วันนี้ได้พบสมคำเล่าลือจริง แต่สตรีโฉมงามเช่นนี้ ฉีอ๋องโชคดีมาก เซินเฟิงอีกล้าทำตัวเด่นเกินหน้าข้าเข้าจนท่านอ๋องก่อนเถอะข้าจะให้เจ้าได้เห็นดีกันแน่ 哟， เออ 王妃， พระชายา 还真是 เสน่ห์แรงเกินต้านจริง 还没进 ๆ ยังไม่ทันเข้าจวน ก็ได้รับกระแสวิพากษ์ถึงขนาดนี้ พอแล้ว ตามข้าเข้าจวน ชาติก่อนเจ้าแย่งงานแต่งงานของข้า ชาตินี้ ตาข้าแล้ว เป็นถึงชายาเอกกลับถูกอนุภรยาได้หน้าไปแทนเซินเฟิงอีมีปฏิกิริยาอย่างไร ๆ กราบทูลเหนียงๆไม่มีปฏิกิริยาใดเพียค่ะ ดูท่าจะไม่สู้คน เอาไว้พอขาดสติยังคิด ค่อยปลดนางทิ้ง พะยาค่ะ เสด็จแม่ ลูกพา พระสุนิสา มาถวายบังคมพระยะค่ะ พระสุนิสาเข้าเรือนข้าเตรียมของขวัญ3 ชิ้นไว้ให้พวกเจ้า พระสุนิสาทั้งสองพวกเจ้าจะเลือกอย่างไรคุณหนูนี่คืออะไรเจ้าคะ 这是娘娘 ต้องการจะทดสอบนิสัยของพระสุนิสาเนี่ย เช่นนี้ควรเลือกอย่างไรดีเจ้าคะ โบราณว่าไว้ สตรีไร้ความสามารถคือสิ่งดี จัวหัว ขอพระทัยเหนียงๆที่พระราชทานของขวัญเพคะ การเย็บปักถักร้อยเป็นงานของสตรีโดยแท้ พระชายาตาเจ้าเลือกแล้ว ชาติก่อนข้าเลือกม้วนหนังสือกลับถูกตำหนิว่ายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ถึงครึ่งปีก็ถูกลดขั้นเป็นอนุภริยา บังอาจ จะทำอะไร ของขวัญล้ำค่า หม่อมฉันละอายใจ ขอมอบการได้รำให้ฮองเฮากับท่านอ๋องเพคะ ท่านอ๋องดื่มสุรา เจ้าลำกระบี่เป็นด้วย หนึ่งแพทย์สยา ดีแต่ยั่วยวนบุรุษเพศ ฮองเฮา หม่อมฉันฝีมือต่ำต้อยเพคะ เจ้ายอมละทิ้งม้วนหนังสือไปเลือกกระบี่ เพราะอะไร เพราะหม่อมฉันอยากเป็นกระบี่คม แขวนอยู่ในใจท่านอ๋อง เตือนให้ท่านอ๋องคำนึงถึงแผ่นดิน ไม่ลืมพระสงฆ์นิกรในใต้ล่า หม่อมฉันอยากเป็นคู่ชีวิตที่ดี เกื้อหนุนท่านอ๋องเพคะ เฟิงอี เจ้า โง่เขลาสตรีไร้ความสามารถคือสิ่งดี เมื่อเจ้าแต่งงานกับท่านอ๋อง ไม่ช่วยสามีเลี้ยงบุตร กลับคิดแต่เรื่องของบุรุษ กล่าวได้ดี ขอพระทัยเหนียงๆที่ชมเพคะ เมื่อก่อนจัวหัวก็ ไม่เกี่ยวกับเจ้า ข้าชมเชยเฟิ่งอีต่างหาก อะไรนะ ระบำกระบี่ชุดนี้ข้าเตรียมตัวมา10 ปี ก็เพื่อวันนี้
เสด็จแม่ สตรีไร้ความสามารถคือสิ่งดี พอจะประจบเอาใจสามีได้ก็จริง แต่น่าเสียดาย นิสัยเช่นนี้เป็นได้แค่อนุภรรยา เป็นพระชายาเอกไม่ได้ 臣妾谢 หม่อ 过 มฉัน 皇后娘 ขอ 娘。 พระทัยฮองเฮาเพคะ เข้าจวนวันแรกจะถูกแย่งความโดดเด่นไปไม่ได้เนียงเนียงหม่อมฉันเพิ่งจะเลือกผิด เดิมทีหม่อมฉันจะเลือกม้วนหนังสือเพคะ ใช่ไหมอาหยวน จูหัว เสด็จแม่ไม่ทราบว่าม้วนหนังสือมีความพิเศษอะไร ม้วนหนังสือเป็นยาชั้นดีปกครองแผ่นดิน เป็นสตรีไม่ดูแลสามีให้ดี กลับจะมายุ่งเรื่องการบ้านการเมืองรนหาที่ตาย เนียงเนียงหม่อมฉันไม่เคยคิดยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเพคะ เสด็จแม่ จูหัวเพียงแต่หูไปชั่วขณะ พอได้แล้ว สนมของใครก็ดูแลให้ดี ข้าจะกลับไปพักผ่อนนะ เสด็จแม่ ไม่อยู่เสวยพระกยาหารเหรอ ไม่แล้ว ข้ากลัวจะโมโหตายอยู่ที่โจวนฉีอ๋อง 恭送 น้อ 皇 ม 后 ส่ง 娘 ฮอง 娘。 เฮา เจ้าเป็นสตรีเฉลียวฉลาด ตานี้ข้าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดอาหยวน 你还 ท่าน 记 ยัง 得 จำเรื่องที่รับปากข้าได้ไหม เฟิงอีเพิ่งจะเข้าจวนเกรงจะไม่ดีกระมัง อาหยวนเพื่อแต่งงานกับท่านข้าถึงยอมเป็นอนุภรรยาของท่านนะ ได้ งั้นข้าจะรอข่าวดีจากท่านอ๋องนะเพคะ เฟิงอี มีบางอย่างเขาต้องพูดกับเจ้าให้ชัดเจนก่อน 王爷 เชิ 请 ญ 说 ท่าน。อองตรัส ข้ากับโจหัว สัญญาจะรักมั่นกันตลอดไป นอกจากนางใจข้าไม่อาจรับรองสตรีคนที่สองได้อีก 臣 หม่อม 妾 ฉัน 会 จะ 把 เจียม 握好 ตัวเพ 分寸。 คะ ข้าให้ตำแหน่งพระชายากับเจ้าได้ แต่เรื่องอื่น เจ้าอย่าได้เพ้อฝันเด็ดขาด 王爷 ท่าน 放 อ๋อง 心， วางใจ 从被 นับ 赐 ตั้ง 婚 แต่ 的 ได้ 那一 สมร 刻 สพระรา 开 ช 始， ทาน 臣 หม่อม 妾 ฉัน 就已经 ก็ 做 เตรียม 好了 ใจไว้ 准备 แล้ว เตรียมใจไว้แล้ว 嫁给一个 แต่ 不 งงาน 爱 กับ 的 คน 人， ที่ไม่ได้รัก 注定 มีแต่ 满 ความ 是委 ขม 屈。 ขื่นไปทั้งชีวิต เจ้า แต่งงานกับข้า หม่อม 臣妾 ฉัน 先 ขอ 行 ตัว 告退。 ก่อนเพคะ คุณหนูพวกเราน่าสงสารนะ ถูกแย่งงานแต่งไปก็ช่างเถอะ ยังเอาแต่ทำหน้าเย็นชาใส่ เสียแรงให้พวกเรานำทองพันช่างเข้าจวนมาด้วย 不许 ห้าม 胡说。 พูดเหลวไหล 王 ท่านอ๋อง 爷，饮 ดื่ม 酒 สุรา นี่ข้าทำเกินไปหรือเปล่า เสินเฟิงอีน่าเจ็บใจนะ พวกเราจะยอมแพ้แค่นี้เหรอเจ้าคะ อย่าใจร้อน คืนนี้ 今晚 พอเพียงได้เข้าห้องหอกับท่านอ๋อง ด้วยความสามารถแซงปล่อยเพื่อจับของข้า จะต้องทำให้ท่านอ๋องยอมเชื่อฟังแต่โดยดี โจหัว ยังอยู่งอนข้าอยู่เหรอ หม่อมฉันไม่ได้โกรธท่านอ๋อง หม่อมฉันแค่เกลียดตัวเองที่ไร้ความสามารถทำให้ท่านอ๋องขายหน้า เย่โง่ เจ้ายอมมาอยู่กับข้า ข้าก็พอใจแล้ว 真 จริง 的 นะพี่คะ ย่อมเป็นความจริง 那王 ท่าน 爷 อ๋องต้อง 答 รับ 应 ปากหม่ 我， อม 从 ฉัน 今天 นับ 开 จาก 始 วันนี้ไป 不许去 ห้าม 神 ไปห้อง 凤 ของ 仪 เซิน 的 เฟิง 房 อี 间。嫁给一个 แต่ง 不 งาน 爱 กับ 的 คน 人， ที่ไม่ได้รัก 注定 มีแต่ 满 ความ 是 ขมขื่นไปทั้งชีวิต แบบนี้ไม่ยุติธรรม กับเฟิ่งอีนะ เมื่อครู่หาไม่เพราะนาง เสด็จแม่จะไม่โมโหเดือดดาล ไม่ยุติธรรมเหรอ หม่อมฉันยอมเป็นอนุภรรยาของท่าน ท่านรู้หรือไม่ว่าน่าอับอายแค่ไหน ข้าจะชดเชยให้เจ้า ช่างเถอะ 我 หม่อ 看 ม 这 ฉัน 王 ว่าใน 府 จวนท่านอ๋อง 已经没有我的 ไม่มีที่ 容身 สำหรับ 之 หม่อม 地。 ฉันอีกแล้ว ข้ารับปากเจ้า คุณหนู 小姐 เมื่อครู่ท่านอ๋องไปอุทยานหลวง ขอโทษเฟิงจั่วหัวแล้วเจ้าค่ะ 那冯 โจ 哲 หัว 华 พอ 还是 จะ 有 มี 些 ลูก 手 ไม้อยู่ 段， บ้าง 不能小 จะดู 觑 แคลนไม่ได้เลย คืนนี้เป็นคืนแรกของคู่บ่าวสาว หากท่านอ๋องพลิกป้ายของเฟิงจั่วหัวได้ริมรถแห่งรักเราก็จะไม่มีโอกาสอีกแล้ว 不 ไม่ 急， รีบ 把我的 เอา 盒 กล่อง 子 ของ 拿 ข้า 来。 มา เจ้าค่ะ เจ้ารู้หรือไม่ 你可知这10年来 ตลอด10 ปีมานี้ 我时 ป 常 กติ 把自己 ข้าจะขังตัวอยู่ในห้องเพื่อทำอะไร 是做什么？ บ่าวไม่ทราบเจ้าค่ะ 我必不知， เพื่อที่จะ 自然是 ฝึกปราณวิชา 修 ล่อ 炼 ใจ 媚术。此香囊 ใน 内 ถุง 有 ผ้า 合 นี้ 欢 มี 寿， ยากำนัดชั้น 遮 ดี 住男子 ช่วยเรื่องบน 在 เตียง 床 ของบุ 榻 รุษ 上百 ให้โด 翻 กี่ 不 ครั้งก็ไม่รู้ลง
ยินดีด้วย ด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย ท่านอ๋องวันนี้เป็นวันดียายถึงไม่ดื่มอีกสักหน่อย คืนนี้ข้าจะเข้าหอ ไม่ทราบว่าคืนนี้ท่านอ๋องจะพลิกป้ายของใครพะยะค่ะ ข้าตกลงกับจัวหัวไว้แล้ว อ๋อ ของสิ่งนี้มีชื่อว่ากระดิ่งโกเมนล้ำค่ากว่าทองพันช่างเป็นสมบัติล้ำค่าในวังหลวง ใส่ประหลอดเข้าไป จะแผดเผาเดือดพล่านทำให้คนเสพสุขสำราญเพื่อตำแหน่งพระชายาฝงจูหัวจะต้องร้องขอให้ท่านอ๋องเข้าหอกับนางวันนี้ แต่น่าเสียดายนางลืมไปเรื่องหนึ่ง เรื่องใดเจ้าคะ ผงกำหนัดแค่กระตุ้นอารมณ์ได้ แต่ล่อลวงคนไม่ได้ สิ่งนี้มีชื่อว่าผงกำนัดพอท่านอ๋องเข้ามา เจ้าก็เอาสุราจอกนี้ให้เขาดื่ม คุณหนูวางใจ พอข้าเข้าหอกับท่านอ๋องแล้วข้าจะให้เขารักอนุกำจัดพระสนมเอก คุณหนูเจ้าค่ะเมื่อครู่ข้าได้ยินบ่าวในจวนพูดว่าคืนนี้ท่านอ๋องพลิกป้ายของฝั่งเจอหัว เหมือนที่ข้าเดาไว้ไม่มีผิด งั้นคืนนี้พวกเราจะทำยังไงดีเจ้าค่ะ รอ รอ แค่ลมตะวันออก จัวหัวข้ามาตามนัดแล้ว ท่านอ๋อง ท่านอ๋องเชิญดื่มสุราเพคะ เจ้ารู้ไหมจัวหัวข้ารอวันนี้มานานมาก ท่านอ๋องคืนแรกของบ่าวสาวล้ำค่ากว่าทองพันช่างคุณหนูสุดยอดเลยท่านทราบได้ยังไงว่าคืนนี้จะมีลมตะวันออก วางเตากำยานไว้ข้างหน้าต่าง คุณหนูบ่าวไม่เข้าใจเตากำยานจะทำให้ท่านออกมาได้จริงๆเหรอเจ้าค่ะ ทูบในเตาชื่อว่าทูบอุ่นไอรัก เป็นหนึ่งในใต้ล่าทูบกำนัด ใช้คู่กับผงกำนัดยิ่งได้ประสิทธิผล อ๋อ ต่อให้อยู่ห่างเป็นร้อยจั่งก็ล่อจิตดึงวิญญาณมาได้ ข้าร้อนเหลือเกิน ท่านอ๋องร้อนก็ถูกแล้ว ท่านอ๋องจูบข้าสิ ท่านอ๋องเป็นอะไร หอมมาก เป็นอะไรท่านอ๋อง กลิ่นนี้ กลิ่นอะไรเพคะ หอมมาก ท่านอ๋อง มิงจู มีอะไรเจ้าค่ะคุณหนู ต้อนรับท่านอ๋อง ฮะ ปลาติดเบ็ดแล้ว ท่านอ๋อง นี่ท่าน ข้ามาให้ความสุขเจ้า ไม่คิดเลยว่าฮ่องเต้ที่น่าเนื้อใจเสือในภายหน้า ตอนนี้จะน่ารักขนาดนี้ จูหัว ข้าจะอยู่ครองคู่กับเจ้าตลอดไป มิงจู ดับเตากำยาน เอายาถอนพิษมา คุณหนู นี่เป็นโอกาสที่ดีมากนะเจ้าค่ะ ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เจ้าค่ะ คุณหนู แย่แล้ว ท่านอ๋องไปห้องเสินเฟิงอี อะไรนะ
เซินเฟิ่งอีนางแพทย์สยา นี่นางแพทย์สยา คุณหนูต้องเป็นเพราะเมื่อวานนี้ท่านให้โอกาสนาง การจะควบคุมบุรุษคือไม่ควรให้นางได้ใจ เมื่อก่อนไอหยวน เชื่อฟังข้าที่สุด ไม่คิดเลยว่าครั้งนี้จะใช้ไม่ได้ผล วันแรกก็เป็นแบบนี้แล้ว ต่อไปจะอยู่กันอย่างไรเจ้าคะ ดูท่าข้าต้องให้นางได้เห็นฤทธิ์เดชข้าบ้าง โจหัว เมื่อคืนข้าไม่ได้ทำเจ้าเจ็บนะ ท่านอ๋องกับพระชายารองฝึงช่างรักกันลึกซึ้งนะ ทำไมถึงเป็นเจ้าได้ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น ทำไมข้ามาอยู่ในห้องของเจ้าได้ ท่านอ๋องจำไม่ได้เหรอ ก็จริงนะ เมื่อคืนท่านอ๋องดื่มหนักขนาดนั้น จะจำเรื่องพวกนั้นได้ยังไง ข้าเสียอาการเหรอ เปล่าเพคะแค่ท่านเห็นหม่อมฉันเป็นแม่นางฝึง และกดหม่อมฉันลงกับอ่างอาบน้ำหากไม่เพราะหมิงจูมาช่วยหม่อมฉัน ท่านอ๋องวางใจ เมื่อคืนหม่อมฉันกับสาวใช้ช่วยท่านเปลี่ยนฉลองพระองค์เสร็จก็หลับไปทันที ระหว่างเรายังบริสุทธิ์ผุดพอง เฟิ่งอี ข้าไม่ดีเอง เมื่อคืนไม่ได้คิดจะมาห้องเจ้า ไม่เป็นไรเพคะข้าเป็นภรรยา จะให้ข้าจับท่านอ๋องออกไปได้ยังไง ภายหน้า ข้าจะชดเชยให้เจ้า ท่านอ๋องไม่ต้องชดเชยให้ข้า หากมีเวลา ไปตามพระชายารองฝึงเถอะ โจหัว นางเป็นอะไร เมื่อคืนนางกลับโจรไปแล้ว บอกว่าไม่อยากพบหน้าท่านอีก ท่านอ๋อง ท่านอ๋องจะไปโจรฝึง รับพระชายารองฝึงกลับมาเหรอ โจหัวเป็นคู่รักวัยเยาว์กับข้า ข้าไม่มีทางทำให้นางเสียใจ คุณหนูของข้าดูแลท่านทั้งคืน แค่รอยยิ้มก็ยังไม่มีให้ พระชายารองงอนนิดหน่อย ใจก็แทบจะหลุดออกมาแล้ว พูดซีซัวตบปาก ท่านอ๋องโปรดอย่าตำหนิ หม่อมฉันสั่งสอนไม่ดีเองเพคะ ไม่เป็นไรมินจูพูดมา ก็มีเหตุผล เดิมโจหัวก็น้อยใจที่เป็นแค่อนุภรรยาอึดอัดคับข้องใจ ข้าแค่ต้องการชดเชยให้นาง เฟิ่งอีเจ้าเป็นพระชายาเอกจวนท่านอ๋อง น่าจะเข้าใจข้านะ ท่านอ๋องคิดอะไรอยู่ เอาไม้ดีที่ข้าเตรียมไว้ให้ท่านอ๋องเข้ามา ท่านอ๋อง ต้องรับพระชายารองกลับมาอย่างสมเกียรตินะเพคะ เฟิ่งอี เจ้าช่างใส่ใจนัก เป็นหน้าที่ของพระชายาเอกเพคะ นี่ก็สายมากแล้ว ท่านอ๋อง ออกเดินทางเถอะ เจ็บไหม ไม่เป็นไร ข้าออมแรงไว้ เฟิงจัวหัวจะต้องไม่ยอมรามือง่ายๆแน่ เขียนจดหมาย2 ฉบับ ฉบับหนึ่งส่งให้ฮองเฮา อีกฉบับแล้วเจ้าค่ะ ส่งไปหอสนจันทรา บอกพวกเขา ถึงเวลา เลือดต้องล้างด้วยเลือดแล้ว ในที่สุดคุณหนูก็จะขจัดทุกข์ให้ประชาแล้วเหรอขุนนางช่วยในตอนนั้นข่มขืนฆ่าล้างเด็กสาวไร้กว่าชีวิต กลับไม่มีความผิด ชาวเมืองต่างก็ข่มใจมานานแล้ว นี่เป็นข้อแรก ข้อ 2ข้าจะใช้คดีนี้มาทำให้ข้านั่งบนตำแหน่งพระชายาได้อย่างมั่นคง ใช้คดีความจะทำให้ท่านนั่งบนตำแหน่งพระชายาอย่างมั่นคงได้ยังไง ท่านอ๋องเพิ่งเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการ ต้องการคดีใหญ่มาสร้างบารมี ส่วนข้าขอแค่สร้างบารมีอยู่ในเมืองหลวงได้ เขาไม่มีทางร่วมหอกับเฟิงโจวหัว คุณหนูปรีชาสามารถนะ เฟิงโจวหัว ชาตินี้ เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอก จวนเฟิงชีอองมู่หนิงหยวน มารับอนุภรรยาเฟิ่งจัวหัวกับจวนชีอองมู่หนิงหยวน มารับอนุภรรยาเฟิ่งจัวหัวกับจวน ถวายบังคมท่านอ๋อง คุณหนูรออยู่ในจวนแล้วเพคะ ยังไม่รีบเชิญออกมาอีก
คุณหนูของบ่าวเก่งทั้งบุญและบูสิริชมงดงาม เพื่อท่านอ๋องที่ไร้อำนาจบารมี ยอมเป็นอนุภรรยาให้ท่าน พวกเจ้า หมายความว่าอะไร เชิญท่านอ๋องพิจารณาถ้อยคำเปลี่ยนจากรับเป็นขอร้องเพคะ อะไรนะข้าเป็นองค์ชายห้าองค์เต้ประธานนามฉีอ๋อง จะให้ขอร้องได้อย่างไรคนทั้งใต้หน้าได้หัวเราะเยาะข้า ตอนนี้ดูท่า ท่านอ๋องจะไม่รักคุณหนูจริง ข้าเคยให้สัญญากับจัวหัว บุรุษพูดแล้วย่อมไม่คืนคำได้ฉีอ๋องมู่หนิงหยวน มาขอร้อง ไม่จำเป็นแล้ว ท่านอ๋องใจของท่านหม่อมฉันรับรู้ได้แล้ว หม่อมฉันจะทนดูท่านอ๋องอับอายได้ยังไง นี่เป็นแค่บททดสอบต่อท่านอ๋องเท่านั้น วันนี้ข้ามารับเจ้ากลับจวนทำไมไม่เห็นคนในตระกูลเฟิงออกมาทำความเคารพ หม่อมฉันออกเรือในฐานะพระชายารอง ท่านพ่อท่านแม่จะต้องไม่พอใจมาก ท่านอ๋องต้องดีกับหม่อมฉันนะเพคะ เพื่อท่านอ๋อง หม่อมฉันยอมเจ็บช้ำระกำ เจ้า ใจ แต่งงานกับข้าน่าอายมากนะ คุณหนูของดาวรับใช้ท่านทั้งคืน แม้แต่รอยยิ้มก็ไม่มีให้ พระชายารองมันนิดหน่อยใจจะแทบจะหลุดออกมาแล้ว กลับจวน พระชายาเอกนี่ เมื่อคืน มีความสุขกับท่านอ๋องดีหรือไม่ เมื่อคืนข้าไม่ได้เข้าหอกับท่านอ๋อง จริงเหรอ จริงสิ นับว่าเจ้าอยู่เป็นนะ นางรู้ความเช่นนี้ข้ากลับเอาแต่ทำให้นางเสียใจ พระชายารองเฟิงตามกฎทุกเช้า อนุภรรยาต้องยกน้ำชาให้ภรรยาเอกเจ้าค่ะ การจะควบคุมบุรุษจะยอมตามใจไม่ได้เด็ดขาด อายุนแต่เล็ก หม่อมฉันเติบโตในชายแดน ไม่รู้กฎระเบียบพวกนี้ ไม่คิดว่า เพิ่งแต่งงานกับท่านวันแรกก็ต้องถูกรังแกแล้ว นี่เป็นกฎในจวนภายหน้าเข้าวัง เช่นนั้นก็ช่างเถอะ ก็แค่ชาจอกเดียวแม่นางเฟิงเป็นคนที่ท่านอ๋องรักด้วยใจจริง คนรักกันได้ครองคู่กัน นับว่าเป็นเรื่องที่งดงามที่สุดในใต้ล่า นับว่าท่านอยู่เป็น ไปเถอะอายุนไปชมดอกไม้กับข้าเถอะ วันนี้เป็นวันแรกของการแต่งงาน ตามกฎแล้ว เจ้าและข้าต้องเข้าวังไปถวายพระพรด้วยกัน เหตุใดมีแตะกฎเนี่ยข้าเป็นคู่รักวัยเยาว์ของอายุนกฎพวกนี้ข้าจะไม่ปฏิบัติตามสักข้อ ราชองค์การฮองเฮา ราชองค์การฮองเฮามาแล้ว อืม พระชายารองเฟิงจั่วหัวไม่เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติถ้อยคำเสียกริยาเมินเฉยท่านอ๋องไว้ข้างถนนละเมิดลำดับยศถา ให้พระชายาเสินเฟิงอีสั่งสอนเป็นพิเศษขัดขืนลดขั้นเป็นสามัญชน นางมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนข้า ว่ายังไง จะฝ่าฝืนราชองค์การเหรอ ไม่กล้า อืม ท่านอ๋อง หม่อมฉันยังต้องไปควบคุมสาวใช้ในจวน ขอทูลลาก่อน ช้าก่อน ที่คอยังเจ็บอยู่หรือเปล่า ท่านอ๋องเป็นห่วงก็ไม่เป็นไรแล้วเพคะ เรื่องในวันนี้ข้าขอโทษแทนโจหัวด้วย ท่านอ๋องท่านเป็นบุรุษองค์อาจ ภายหน้ามีโอกาสเป็นกษัตริย์สืบพ่อราชบัลลังก์ท่านจะขอโทษหม่อมฉันได้ยังไง อีกอย่างระหว่างเราก็แค่แต่งงานกันในนามไปดูแลพระชายารองเฟิงเถอะอย่าทอดทิ้งนางไปอีก ยิ่งเจ้ารู้ความข้าก็ยิ่งละอายใจ คุณหนูสั่งการออกไปแล้วเจ้าค่ะ คืนนี้เฟิงจัวหัว จะต้องร้องขอให้ร่วมหออีก แจ้งออกไป พอตกกลางคืนให้ลงมือได้ทันที เจ้าค่ะ พ
จัวหัว ไอ้หยวนในที่สุดท่านก็มาหาข้าแล้ว เมื่อคืนข้าสับเพร่าเอง ท่านอ๋องต้องรับปากหม่อมฉันตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ท่านต้องห้ามไปจากห้องแม้แต่ก้าวเดียว ทำไมข้าคิดถึงนางได้ ท่านอ๋องยายท่านไม่พูด ท่านไม่รักข้าแล้วใช่ไหม จะเป็นไปได้อย่างไร ข้าตามใจเจ้า ท่านอ๋องท่านอ๋องท่านอ๋องแย่แล้วสารวัตรการเกิดเรื่องแล้ว มีเรื่องอะไร คือรองตุลาการหมาแห่งศาลอาญาต้าหลีเขาถูกคนฆ่าตาย เตรียมรถ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ท่านอ๋องแค่มีคนตายเองอย่าต้องร้อนรนเช่นนี้ วันพรุ่งนี้ค่อยไปเถอะฮะ รองตุลาการหมาเป็นขุนนางระดับ4และเป็นขุนนางสำคัญของราชสำนัก เวลานี้ เป็นช่วงเวลาสำคัญของการแย่งชิงตำแหน่งราชทายาทจะให้เกิดความผิดพลาดไม่ได้ ไม่เช่นนั้นจะทำให้ฝ่าบาทขุนพระทัยได้ แต่ว่า รอข้ากลับมา ท่านอ๋องพวกเรา คุณหนู มีอะไรสั่งเจ้าคะ พรุ่งนี้เช้าไปเตรียมของดีมาให้ข้า แต่พวกเราเอาเงินมาไม่มาก อีกอย่างเบี้ยเลี้ยงเดือนนี้ก็ยังไม่ออก ไม่เป็นไรไอ้หยวนบอกเองว่าจะตามใจข้าใช้เงินบ้างจะเป็นอะไรไป คุณหนูเจ้าคะเพิ่งได้ข่าวมา ท่านอ๋องไปสารวาการแล้ว พระชายารองเฟิงถูกทอดทิ้งโมโหคว้างของในห้องทิ้งหมดเลยเจ้าค่ะ ไม่ผิดจากที่ข้าคาดไว้เลย คุณหนู ท่านทายถูกเพ่งเลย ว่ากันว่าท่านอ๋องไม่ทันจะได้ถอดเสื้อผ้าเลยด้วย ทีอองไม่ได้ง่ายเหมือนที่พวกเจ้าคิด เขาแค่ยังไม่โต ในใจเขาซ่อนความทะเยอทะยานยิ่งใหญ่กว่าใครทั้งหมด คุณหนูเจ้าค่ะแผนต่อไปของพวกเราจะทำยังไง ไม่รีบ อีกไม่กี่วันจะเป็นงานวัด ก่อนหน้านั้น รอท่านอ๋องกลับจวนมาก่อน อ่ะใคร หอสนจันทราเสื้ออินคำนับคุณหนู หมิงจู ยกน้ำชา เจ้าค่ะ ความรู้สึกที่ได้แก้แค้น เป็นยังไงบ้าง สะใจมาก เหมือนตื่นจากฝันร้ายเลยคุณหนู คุณหนู หากไม่เพราะท่าน ข้าไม่เพียงไม่อาจล้างมนทินให้ตระกูลเสีย ทั้งไม่อาจทำให้สตรีที่ถูกข่มขืนแล้วนอนตายตาหลับได้ ไม่ต้องขอบคุณ ข้าบอกแล้วไง เจ้าไม่ติดค้างข้า อยากไปก็ไปได้ทุกเมื่อ คุณหนู ข้าไม่อยากไปจากคุณหนู คุณหนูโปรดอย่าทอดทิ้งข้าเลย เจ้าพูดอะไรของเจ้า ข้าทราบว่าคุณหนูวางแผนมา10 ปี เพื่อขึ้นดำรงตำแหน่งฮองเฮาข้ายอมเป็นมีดในมือคุณหนู ใครกล้าขวางทางข้าจะฆ่ามันเอง ในโลกนี้ อำนาจมีประโยชน์ยิ่งกว่ามีด ท่านอ๋องนี่ก็คือศพของรองตุลาการหมาตอนที่คนมาพบเขาก็ตายอยู่ในตรอกแล้ว เปิดออก คือมันจะทำให้ท่านตกใจได้ ข้าบอกให้เปิดออก เปิดออก นี่คือ เ
มาเหมิงหยวนรองตุลาการศาลต้าหลี5 ปีก่อนข่มขืนแล้วฆ่าสตรี120 ชีวิตเพื่อหนีความผิดร่วมมือกับขุนนางใหญ่หลายคนในราชสำนักโยนความผิดให้ตระกูลเซี่ยโจรทรชนเช่นนี้ต้องฆ่าถึงจะสะใจท่านอ๋องนี่จะทำอย่างไรดีฮะ ไปสารวัตรการตรวจสอบนายตรวจ300 นายให้เวลาเจ้าภายใน3 วัน ต้องสืบความจริงของเรื่องนี้ให้กระจ่าง พะยะค่ะ เอาศพกลับไปสารวัตรการมอบให้หมอชันสูตรตรวจสอบอย่างละเอียดทราบแล้วพะยะค่ะ ท่านอ๋องนี่ยังไม่ดึกมากจะกลับไปร่วมหอกับพระชายารองเฟิงหรือไม่ ไม่กลับพาข้าไปห้องอักษรข้าเพิ่งเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการก็เกิดคดีใหญ่จัวหัว น่าจะเข้าใจ พะยะค่ะท่านอ๋องบอกบทสรุปมาเลย ท่านอ๋องเรื่องในกระดาษแผ่นนั้นเป็นความจริง3 วันมานี้กระหม่อมสอบสวนคนในจวนท่านอ๋องทั้งหมดมีเพียงเจอห้องลับที่ไม่ใช่ข่มขืนหญิงสาวยังสืบได้ความว่าเขาใช้สถานะของรองตุลาการรับเงินของพวกเศรษฐีไม่น้อยเพื่อตัดสินคดีโดยมิชอบ คุณนางปกป้องกันเอง ดูท่าเงื่อนงำจะลึกกว่าที่พวกเราคิด ท่านอ๋องตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทคดีนี้จะเป็นกับดักหรือไม่ ข้าคิดว่าคดีนี้มาถูกเวลาพอดี กระทั่งข้ารู้สึกว่ามีคนคอยช่วยข้าอยู่เบื้องหลัง ท่านอ๋อง ท่านหมายความว่า ศาลอาญาต้าหลี่เป็นหมากของคังอ๋อง และแม้แต่กรมอาญากรมพิธีการ ก็มีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคังอ๋องทั้งนั้น และคดีนี้ก็คือโอกาสให้ข้ากดขี่พวกเขา ท่านอ๋องคิดอ่านรอบคอบ ผู้น้อยนับถือ คุณหนูเพิ่งได้ข่าวมาว่า ท่านอ๋องเตรียมกลับจวนแล้วเจ้าค่ะ เชื่อว่าคดีของรองตุลาการมามีเบาะแสแล้ว ส่งจดหมายให้หลงจูโจหอสนจันทรา งานวัดในอีก3 วันข้าจะสร้างบารมีให้ท่านอ๋อง คุณหนู ท่านไม่ชอบท่านอ๋องเลยเหรอเจ้าค่ะหอสนจันทราเป็นหมากที่สำคัญมาก บุรุษอย่างมู่หนิงหยวน ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ชอบเขา แต่ว่าคนที่ชอบเขา จะต้องเจ็บปวด คุณหนูบ่าวสงสารท่านจังเลย เด็กโง่ ไปบอกห้องเครื่องประเดี๋ยวข้าจะเข้าครัวเอง คุณหนูจะแสดงฝีมือทำอาหารแล้ว ตามกฎ หลังจากท่านอ๋องกลับจวน จะเสวยพระกรยาหารกับพระชายาท่านหนึ่ง และการกระทำทั้งหมดนี้ จะอยู่ในสายพระเนตรของฮ่องเต้กับฮ่องเฮา ห้องเฮาข้าพอเข้าใจ แต่ห้องเต้จะจับตาดูท่านอ๋องเสวยทำไม ก็ต้องอยากดูว่า หลังจากแต่งตั้งท่านอ๋องเป็นรัชทายาทพระชายาคนไหนจะคู่ควรแก่สถานะพระชายารัชทายาท คุณหนูเมื่อครู่ในวังส่งข่าวมา ท่านอ๋องกำลังจะกลับจวน ให้คุณหนูเตรียมตัวให้พร้อม ต้องรั้งท่านอ๋องเสวยพระกยาหารในเรือนให้ได้ สายข่าวยังบอกอะไรอีก ยังบอกว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวพันถึงการแย่งชิงตำแหน่งพระชายารัชทายาทในภายหน้า ไปสั่งการห้องเครื่อง เตรียมอาหารโอชาชันเลิศ แต่ว่าเราใช้เบี้ยเลี้ยงไปหมดแล้วเจ้าค่ะ ก็ใช้เงินจากคลังส่วนพระองค์จนท่านอ๋องสิยังไงเงินนี้ ก็เอามาใช้จ่ายให้อาหยวน เจ้าค่ะ คุณหนู เมื่อครู่ข้าเห็นทางพระชายารองเฟิงเตรียมไว้แต่อาหารโอชาชันเลิศเต็มโต๊ะเลยเจ้าค่ะ แต่ว่าพวกเราไม่ดูอนาถาไปหน่อยเหรอเจ้าค่ะ ก็แล้วยังไง ใจของบุรุษไม่อยู่กับเจ้า ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็ไร้หนทางเยียวยา พวกเราจะไม่แข่งขัน บางครั้งการไม่แข่ง คือการแข่งที่ใหญ่ที่สุด คุณหนู ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง เซินเฟิ่งอีออกหน้าออกตาอะไรไม่ได้เลยช่วงเวลาสำคัญนางกลับเตรียมแค่อาหารพื้นบ้าน2-3 อย่างเท่านั้น คงไม่มีสายในวัง เลยไม่ได้รับข่าว คนพูดนี้ ไม่คู่ควรจะมาแข่งกับข้า คุณหนู ครั้งนี้พอท่านอ๋องเสวยพระกยาหารเสร็จ อย่าปล่อยให้หนีไปอีกนะเจ้าค่ะ วางใจเถอะ ไอหยวนเชื่อฟังข้า พอข้าได้ตัวไอหยวน ข้าจะบดกระดูกเซินเฟิ่งอีให้เป็นเท่าฐานเลย คุณหนู ท่านอ๋องกลับถึงจวนแล้วเจ้าค่ะ
เร็ว ให้พวกเขาเตรียมตัวให้ดี เจ้าค่ะ ทำไมถึงไม่เห็นหน้าพระชายาทั้งสองของข้าเลย ท่านอ๋องคงลืมไปแล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่ท่านไปข้างนอกแล้วกลับจวนพระชายาทั้งสองทำตามกฎต่างแยกย้ายไปเตรียมสำหรับอาหารรอให้ท่านไปเสวยที่เรือนฝ่ายในของตัวเอง ช่วงนี้ข้ามีเรื่องให้คิดเยอะ ลืมไปเลยจริง ไม่ทราบว่าท่านอ๋องจะไปเรือนของพระชายาท่านไหนพะยะค่ะ ๆ พระชายาทั้งสองเตรียมสำรับอะไรไว้บ้าง จากที่บ่าวรายงานพระชายารองเฟิงเตรียมอาหารชั้นเลิศไว้เต็มโต๊ะส่วนพระชายาเอกแค่อาหารพื้นบ้าน2-3อย่าง ข้ารู้แล้ว ดูท่าท่านอ๋องจะเลือกได้แล้ว เหนียงเหนียงชีอ๋องเข้าเรือนสวยพระกยาหารแล้ว ไปเรือนพระชายาคนไหนล่ะ คือว่า คุณหนูแย่แล้ว ท่านอ๋องไปเรือนของสันเฟิงอี อะไรนะนางแพทย์สยาเซินฟั่งอี นางจะต้องให้ไอหยวนกินยาเสน่ห์อะไรลงไป ไป คุณหนูจะไปไหนเจ้าคะ ข้าจะไปดูเซินฟั่งอีหน่อย ดูว่านางเตรียมอาหารเลิศรสอะไร ถึงได้น่าดึงดูดกว่าอาหารโอชาของข้า ทุนฮองเฮาชีอ๋องไปเรือนพระชายาเสินแล้วพะยะค่ะ โอ้ ดูท่าเซินเฟิงอีคนนี้จะไม่ธรรมดา นางมีคุณสมบัติได้รับการสนับสนุนจากข้า บ่าวเข้าใจแล้วพะยะค่ะ หม่อมฉันคำนับท่านอ๋อง ทำไม เห็นข้ามาประหลาดใจมากเหรอ เดิมหม่อมฉันคิดว่าท่านอ๋องจะไปหาพระชายารองเฟิง เพราะไม่ได้เจอกันนาน เชื่อว่าจะต้องมีเรื่องให้พูดเยอะ ช่วงหลายวันมานี้ หมอหลวงกำชับข้าไม่ให้กินของคาวมันเลี่ยน ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีเพียงอาหารพื้นบ้าน2-3อย่าง ที่แท้ก็ไม่ได้มาเพื่อข้า ตักน้ำแกง ท่านอ๋อง พระชายา ใครเป็นคนทำอาหารพวกนี้ หม่อมฉันเข้าครัวเองพี่คะ ดี ดีมากรูปรสกลิ่นครบถ้วนทำได้ดีกว่าพ่อครัวในวังซะอีก หากท่านอ๋องชอบก็เสวยเยอะ สวยอะไรอีก มีอะไรน่าสวยกัน ไอหยวน ท่านเป็นอะไรไป หม่อมฉันรอท่านที่เรือตั้งนาน ทำไมท่านไม่ไปเสวยพระกยาหารกับหม่อมฉัน วันนี้ข้าท้องไส้ไม่ดี หมอหลวงบอกว่าข้ากินของขาวให้น้อย ท่านท้องไส้ไม่ดี ก็บอกหม่อมฉันก่อนได้ หม่อมฉันอุตส่าห์สั่งการห้องเครื่องทำสำรับอาหาร ท่านไม่กินก็ช่าง แต่ว่าท่านกลับมานั่งอีอ๋ออยู่กับนางที่นี่ จัวหัวเจ้าเป็นพระชายารอง และเป็นหน้าเป็นตาของจวนท่านอ๋อง ระวังภาพลักษณ์ด้วย ท่านรู้จักภาพลักษณ์ด้วยเหรอ ท่านทอดทิ้งหม่อมฉันในคืนวันแต่งงาน ตอนนี้ก็เสด็จมาเสวยพระกยาหารกับผู้หญิงอื่น หากเรื่องเผยแพร่ออกไป หม่อมฉันคงถูกหัวเราะเย้อตาย อย่าร้องเลย เรื่องนี้ข้าคิดอ่านไม่รอบคอบเอง ๆ พระชายารองเฟิงท่านเข้าใจผิดแล้ว ระหว่างข้ากับท่านอ๋องไม่มีอะไรต่อกัน ถ้วยตะเกียบจัดวางไว้พร้อม ข้าวก็กินลงท้องไปแล้ว เจ้ายังจะบอกว่าไม่มีอะไรอีกเหรอ ข้าถือว่าเป็นความผิดข้าก็แล้วกัน ท่านอ๋อง หม่อมฉันขอตัวก่อน มิงจูห่ออาหารส่งไปที่จวนท่านอ๋อง ข้าจะกลับห้องก่อน ข้าให้เจ้าไปแล้วหรือไง เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าเข้าจวนท่านอ๋องเร็วกว่าข้า3 วัน ก็จะไม่แยกไอหยดไปจากข้าได้ ทุยหัดส่องกระจกดูสภาพอัปลักษณ์ของตัวเองบ้าง เฟิงจัวหัว พอได้แล้ว ไอหยวนท่านเอ็ดข้าเหรอ
รู้ไหมว่าเพื่อแต่งงานกับท่านเขาต้องกล้ำกลืนฝืนทนแค่ไหน กลับเรือนของเจ้าไป ได้มู่หนิงหยวน ท่านบีบข้าเองนะนางแพทย์สิยาจำสถานะของตัวเองให้ขึ้นใจไอหยวนจะต้องเป็นของข้าเท่านั้น เฟิงโจหัว เจ้าชอบแง่งอนเอาแต่ใจ ข้าก็ยอมให้เจ้า แต่นี่เป็นเรือนของพระชายาเอก เจ้ายังเอะอะโวยวายแถมมีสาดน้ำใส่พระชายาอีก ไอหยวน ท่านเคยให้คำมั่นจะรักหม่อมฉันตราบโชคฟ้าดินสลาย แต่ตอนนี้ท่านเปลี่ยนไปแล้ว เพราะนางเพชรสยานี่คนเดียว สายตาที่ท่านมองนาง มันก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน นางก็เป็นพระชายาจวนท่านอ๋อง เป็นภรรยาของข้า ข้าจะมองนางบ้าง ไม่ได้หรือไง ได้ ข้าเป็นส่วนเกินเอง เฟิงโจหัว เฟิงอีเจ้าไม่เป็นไรนะ ท่านอ๋อง หม่อมฉันทำเกินจำเป็นเอง และหม่อมฉันก็ไม่ควรไปถามสุขภาพช่วงนี้ของท่านอ๋องจากหมอหลวง ทั้งหมดนี้ เจ้าตั้งใจเตรียมไว้ให้ข้าเหรอ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ท่านอ๋อง ต่อไปอย่ามาหาข้าอีก ข้าไม่อยากแทรกกลางความสัมพันธ์ของพวกท่าน และไม่อยากถูกด่า เป็นหญิงแพทย์สยาอีก ข้าผิดต่อเจ้าเอง ไม่ตำหนิท่านอ๋องเพคะ หม่อมฉันชะตาอาภัพเอง ถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่ไม่รักตัวเอง หัวใจของเขาไปอยู่กับผู้หญิงอื่นหมดแล้ว ท่านอ๋อง หม่อมฉันตัวสกปรก ข้าจะรังเกียจพระชายาเอกของตัวเองได้ยังไง ท่านอ๋องท่านจะ ยังนิ่งอึ้งทำไม ไปเตรียมน้ำให้พระชายาเอกอาบน้ำเปลี่ยนชุด น้ำอุ่นกำลังดี เฟิ่งอี อาบน้ำเปลี่ยนชุดเถอะ ท่านอ๋อง หม่อมฉันทำเองได้ ท่านกลับไปเถอะ เราเป็นสามีภรรยากันนะ ไม่ต้องตื่นเต้น ท่านอ๋อง ทำไมวันนี้ถึงปกป้องหม่อมฉัน เมื่อก่อน หากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระชายารองเฟิง ท่านอ๋องจะยืนอยู่ข้างพระชายารองเฟิงโดยไม่ลังเลเลย ข้าแค่ไม่อยากเห็นเจ้า ไม่ได้รับความเป็นธรรมอีก เพราะยังไงเรื่องนี้ จูหัวก็มีความผิดก่อน หม่อมฉันขอบพระทัยท่านอ๋อง เจ้ารู้ความกว่าจูหัว ภายหน้า เข้าใจและให้อภัยนางด้วยนะ ท่านอ๋องกล่าวอะไรอย่างนั้น ข้าเป็นพระชายาเอก จะไปถือสาพระชายารองได้ยังไง แบบนั้นไม่ถูกคนอื่นหัวเราะเยาะแย่เหรอ ถึงว่าคนที่มีวุฒิภาวะดีอย่างคังอ๋องยังห้ามใจไม่อยู่ เฟิ่งอี งดงามมากจริง ท่านอ๋อง เหตุใดถึงจ้องหม่อมฉันไม่วางตาเช่นนี้ล่ะเพคะ ๆ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้ ท่านอ๋อง ขอโทษเพคะ หม่อมฉันเผลอใจไปชั่วขณะ ไม่เป็นไร เจ้าและข้า เป็นสามีภรรยากันนะ นี่ก็เย็นมากแล้ว ท่านอ๋อง กลับไปพักผ่อนเถอะเพคะ ก็ดี เมื่อครู่สายตาของเขา น่าจะเห็นไฟแดงเม็ดนี้แล้ว
คุณหนูเจ้าค่ะหลงจูโจหอสนจันทรากับเซี่ยวหวินเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วรอแค่งานวัด ป เริ่ ฏิ ม บัติหน้าที่ตามแผนก็พอ คุณหนูเจ้าค่ะทำไมปล่อยให้ท่านออกไปแบบนั้นล่ะ เมื่อครู่นี้เขาเกือบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้ว จะมองมู่หนิงหยวนง่ายดายเกินไป และบุรุษนั้น ยิ่งได้ของมาง่าย ก็จะยิ่งไม่หวงแหน แต่คุณหนูไม่กลัวพระชายารองเฝิงจะรุกเข้าหาท่านออกขึ้นอีกก้าวเหรอ ข้ากลับหวังว่าเฟิงจัวหัวจะฉลาดกว่านี้ ไม่เช่นนั้น กระดานหมากนี้จะน่าเบื่อมาก โลกมนุษย์เหมือนกระดานหมากรุกแต่โชคดีคุณหนูของข้าเป็นคนคุมกระดาน เกือบไปแล้ว อีกนิดเดียวข้าก็จะยั้งตัวเองไม่อยู่แล้ว หลิวเหิง พะยะค่ะ เรื่องที่ข้าให้เจ้าไปทำไปถึงไหนแล้ว จากการเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ดีมาก วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ข้าจะแย่งตำแหน่งราชทายาทมา พะยะค่ะ คุณหนู วันพรุ่งก็คืองานวัด เตรียมไปถึงไหนแล้ว คุณหนูวางใจจะต้องมัดใจของท่านอ๋องได้แน่นอน พระชายาทำไมไม่เห็นสาวใช้หมิงจูเลยล่ะ วันนี้มีงานวัดให้นางออกไปเที่ยวเล่น สาวใช้ได้ออกไปผ่อนคลาย พระชายากลับอุดอู้รดน้ำอยู่ในจวนท่านอ่อง ดอกไม้สวยแค่ไหนก็ต้องมีคนรดน้ำ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นดอกเน่า นางแพ้สยากล้าด่าข้าเป็นดอกเน่าเหรอ พระชายา ท่านอ๋องเพิ่งจะส่งข่าวมา บอกว่าเขาอยู่ที่งานวัดแล้ว หวังว่าพวกเราจะไปด้วยกัน ร่วมงานมหามงคล พระชายารองฝึงน่าจะไม่ชอบงานครื้นเครงพวกนี้ละมั้ง แม้ชีวิตในวังจะสมบูรณ์ แต่ว่าก็อุดอู้บ้างในบางครั้ง แม้ข้าจะไม่ชอบ แต่ก็อยากจะไปคืนเครงบ้าง อีกอย่างในฐานะพระชายาท่านอ๋อง ภายหน้าก็ต้องเรียนรู้งานรื่นเริงพวกนี้ พระชายารองฝึงอุตส่าห์มีใจเช่นนี้ ก็ดี ข้าจะได้ใช้โอกาสนี้ออกไปผ่อนคลายบ้าง ทหารเตรียมรถ พระชายาเป็นนายหญิงใหญ่ เชิญขึ้นเกี้ยวก่อน ขอบใจความหวังดีของพระชายารองฝึง เซินเฟิ่งอีรอถึงงานวัดก่อนเถอะ เจ้าได้เห็นดีแน่ นางแพทย์ยา ครั้งนี้ข้าจะให้เจ้าต้องชดใช้ ชาติก่อนก็คือในงานวัดนี้ข้าแพ้ทั้งกระดานไม่ได้เป็นหงเฮาอีก แต่ชาตินี้จากแผนที่ข้าวางไว้ล่วงหน้าข้าไม่มีทางล้มเหลว หลงจู้เจอคุณหนูเซี่ย เชิญนั่ง เรื่องที่คุณหนูสั่งการ พวกท่านเตรียมไปถึงไหนแล้ว ทุกคนพร้อมหมดแล้ว รอแค่คำสั่งจากคุณหนูเท่านั้น คุณหนูวางแผน10 ปี วันนี้เป็นวันสำคัญที่สุด จะให้เกิดความผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด วางใจนะเราแค่รองานวัดเริ่ม วินก็จะประกาศความจริงในปีนั้นออกมา ชักจูงให้ชาวเมืองร้องทุกข์ต่อหน้าท่านอ๋อง คุณหนูสมแล้วที่เป็นคุณหนู แผนนี้เท่ากับยิงธนูนัดเดียวได้นก2 ตัว ไม่เพียงล้างมนทินให้กับสตรีที่เป็นเหยื่อในตอนนั้น ยังปูทางช่วงชิงตำแหน่งรัชทายาทให้ฉีอองได้อีกด้วย แผนของคุณหนูไม่ใช่พวกเราจะคาดเดาได้ ที่หอสนจันทรายืนตระหง่านอยู่ในเมืองหลวงได้ แถมยังเป็นอันดับ1 ทั้งหมดเป็นเพราะการจัดการดูแลอยู่เบื้องหลังของคุณหนูมาตลอดหลายปีนี้ นี่พวกเจ้าว่า เมื่อคุณหนูไม่ชอบท่านอ๋องทำไมต้องทุ่มเทขนาดนี้ด้วย ข้าก็ไม่รู้ ข้าพอจะเดาได้ เพราะในใจของคุณหนูมีแต่ใต้ล่า
จัวหัวแย่ถึงกับจวนไปแล้ว หม่อมฉันก็ไม่ทราบ เกี้ยวของพระชายารองเฟิงอยู่ๆก็เลี้ยวไปอีกทางกลางคัน คงมีเรื่องอื่นต้องไปจัดการก่อน ท่านอ๋องนี่เป็นนิ้วเรื่องอะไรเพคะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นจัวหัวนี่ ไม่คิดว่าจัวหัวจะร้องงิ้วได้ด้วย ไม่รู้ว่า วันนี้เจ้าจะร้องงิ้วเรื่องอะไรให้ข้าฟัง ย่อมต้องเป็นเรื่องถูกปลาอ๋องลาสนม ที่ท่านอ๋องชอบที่สุดเพคะ ดีจัวหัว สร้างความประหลาดใจให้ข้ามากทีเดียว ดี ในอดีต ตอนที่ข้าออกรบตามชายแดน คนที่ข้ายกย่องนับถือที่สุดก็คือฉูปาอ๋อง ท่านเคยคิดฝันว่า ข้างกายจะมีสาวงามสักคนเคียงคู่ ท่านอ๋อง คุณหนูของหม่อมฉันเพื่อทำการแสดงฉู่ปาอ๋องลาสนมให้ท่านอ๋อง ตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณหนูทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนักเพ เจ้า คะ หัวฉันมีความตั้งใจนัก ให้รางวัล ท่านอ๋องแค่ให้รางวัลคงไม่พอ ตอนที่คุณหนูแต่งเข้ามาในจวนท่านอ๋อง ต้องเสียเปรียบอย่างมาก ตอนนี้ยังทุ่มเททำเพื่อท่านอ๋องขนาดนี้ หากท่านอ๋องมีใจจริง ไม่อย่างนั้นก็ยกคุณหนูให้เป็นภรรยาเอกด้วยได้หรือไม่ เรื่องยกเป็นภรรยาเอกเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นข้าคิดว่า ยินดีใช้กระบี่คาดเอลฝ่าบาทปลดชีพต่อหน้าพระพักตร์ จัวหัว เจ้าเด็กโง่ คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกจริง ๆ หรือไง หม่อมฉันแค่อยากอยู่กับท่านอ๋องเพคะ หวังว่าท่านอ๋องจะไม่ทำให้หม่อมฉันผิดหวังนะเพคะ เฟิงจัวหัว เจ้าแสดงนิ้วได้น่าดูชมยิ่งนัก หากไม่เพราะข้าได้เกิดใหม่ ข้าคงเอาชนะเจ้าไม่ได้จริง จัวหัว เรื่องยกเป็นภรรยาเอก ท่านอ๋องท่านอ๋องแย่แล้ว พวกชาวเมืองบุกเข้ามาแล้ว ๆอ๋องอ๋องตัดสินให้พวกเรา ตัดสินให้พวกเราด้วย ท่านอ๋อง พวกขี้ครอกเข้ามาในโรงยิวได้ยังไงอะรีบไล่พวกเขาออกไปเถอะ จัวหัว ห้ามพูดสีสัว ท่านอ๋อง พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้เป็นงานวัด พวกเจ้าบุกรุกโรงงิ้วของข้า ด้วยเรื่องอันใด ท่านอ๋อง พวกเราต้องการทวงความยุติธรรม ไอ้สารเลวรองตุลาการมา แม้เขาจะถูกประหารชีวิตแล้ว แต่พวกคนที่โต้แย้งแทนเขา ยังมีชีวิตอยู่ พวกเราทำใจไม่ได้ ใช่แล้วท่านอ๋อง 3 ปีก่อน ลูกสาวข้ากำลังจะได้แต่งงาน กลับถูกหมาเศร้าซิน หลอกพาเข้าจวน ย่ำยีจนตาย เด็กสาว200 คน ชีวิตบริสุทธิ์200 ดวงเชียวนะ ท่านอ๋อง พวกเราต้องการความยุติธรรม เราต้องการความยุติธรรม ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
พวกเจ้ากลับไปก่อน อย่ามารวมตัวกันที่นี่ ข้ารับปากพวกเจ้า ความยุติธรรมที่พวกเจ้าต้องการ ข้าจะให้เอง ท่านอ๋องอย่าคิดว่าพวกเราหลอกง่าย พวกท่านขุนนาง ก็มีแต่จะปกป้องกันเอง ข้าขอสาบาน จะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด พวกเราไม่เชื่อ นอกเสียจากท่านอ๋องมีคำอธิบายให้พวกเราตอนนี้ ใช่ ต้องมีคำอธิบายให้พวกเราตอนนี้ ข้าให้คำอธิบาย กับพวกเจ้าได้ เฟิงอี เจ้า ท่านอ๋องหม่อมฉันเป็นพระชายาเอกจวนท่านอ๋อง ย่อมต้องคิดแทนเกียรติของจวนท่านอ๋อง ทหารนางคิดจะทำอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยฮะทำอะไรนะ นางคิดจะทำอะไร ทำอะไร นี่มัน อะไรกันเนี่ย ข้าก็ไม่รู้ ข้าพระชายาเอก ยินดีเป็นผู้นำลงนามในหนังสือคำร้องหมื่นพระสงฆ์นิกร ไม่คิดเลยว่า เฟิงอีจะคิดทำเรื่องนี้ได้ ลุงป้านาอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หากพวกท่านยินดี สามารถลงชื่อในหนังสือคำร้องนี้ได้ ข้าเชื่อว่าท่านอ๋อง จะต้องทวงคืนความยุติธรรมให้ทุกท่าน ท่านอ๋อง เมื่อครูท่านรับปากข้าเรื่องยกข้าเป็นภรรยาเอกท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องพวกนี้ พระชายากล่าวถูกต้อง ขอเพียงทุกท่าน ยินดีลงชื่อในหนังสือคำร้อง ข้าจะนำเข้าวังหลวงด้วยตัวเอง เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้ทุกท่าน ท่านอ๋องพูดจริงเหรอ ชื่อของข้าก็อยู่ในนี้ หากป้อปลดแม้เพียงครึ่งคำ ขอให้ฟ้าผ่าตาย ดี ดี ท่านอ๋อง เชื่อท่านพวกเราเชื่อท่าน ทุกคนมาลงชื่อกัน มานี่ ข้าลงด้วย มาลงชื่อลงชื่อ จะเร็วเข้ามาลงชื่อเร็วสิ มาลงชื่อเลย ลงชื่อให้ครบทุกคน ดีเลยพวกเรามีความหวัง เอา แล้ อ ว อกมา หลักฐานความผิด พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดูสิว่านี่คืออะไร นี่คือรายชื่อขุนนางที่เกี่ยวข้องกับคดีในปีนั้น ท่านอ๋องแอบเก็บรวบรวมไว้แต่แรกแล้วเราแค่เพียงเข้าจับกลุ่มคนชั่ว พร้อมกับทุกท่าน ชาวเมืองทุกคนท่านอ๋องจะเข้าวางเข้าเฝ้าห้องเต้ ส่วนทุกท่านก็ตามข้าไปจับกลุ่มขุนนางชั่วด้วยกันดีไหม ดีจับคุณนางชั่วจับคุณนางชั่วจับคุณนางชั่ว จับคุณนางชั่ว จับคุณนางชั่ว ไป สตรีผู้นี้เอาแต่สร้างความประหลาดใจให้ข้าเสมอ หากท่านอ๋องจะลงโทษหม่อมฉันยินดีรับโทษเพคะ ทำไมข้าต้องลงโทษเจ้าด้วย หม่อมฉันทำให้ท่านอ๋องเสียแผน บีบท่านอ๋องเข้าวัง เข้าเฝ้าห้องเต้ ข้าไม่เพียงจะไม่ลงโทษเจ้ายังจะให้รางวัลเจ้าด้วย จริงเหรอเพคะ ย่อมเป็นความจริง ไม่คิดว่า เฟื่องอีจะคิดเหมือนข้ายังเตรียมหนังสือคำร้องหมื่นพระสงฆ์นิกรเอาไว้ก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้ข้ายังกลัดกลุ้มว่าจะเข้าวังไปเฝ้าห้องเต้อย่างไรดี แต่ท่านอ๋องทำแบบนี้ อาจจะถูกท่านอ๋องท่านอื่นเกลียดชังได้นะ ก็แล้วอย่างไร ที่ข้าต้องการคือราชบัลลังก์พอข้าได้ขึ้นครองราชย์ข้าค่อยจัดการคนพวกนี้เรียงตัว จะไม่ปล่อยไปสักคนเดียว หม่อมฉันจะรอเรื่องดีของท่านอ๋องนะเพคะ เฟิ่งอีพอข้าได้เป็นรัชทายาทเจ้ามาเป็นพระชายารัชทายาทของข้านะ ท่านอ๋องเรื่องพระชายารัชทายาทยังไม่มีข้อสรุป หม่อมฉันว่าท่านอ๋องคิดให้ดีก่อนดีกว่า หลังจากเข้าวังจะยืมพลังมาเสริมแรงได้ยังไง เจ้าฉลาดรู้ความยิ่งนักตำแหน่งพระชายารัชทายาทจะต้องเป็นของเจ้าเท่านั้น ท่านอ๋อง ให้นางเป็นพระชายาข้าไม่ยอม จัวหัว อย่าก่อเรื่อง พระชายารัชทายาทเป็นหน้าเป็นตาของจวน
เฟิ่งอีเรียบร้อยสง่างาม ดูแลบ้านได้ดีนางเป็นพระชายาราชทายาทเหมาะสมที่สุดแล้ว เป็นหน้าเป็นตาของจวนอย่างนั้นเหรอโม่หนิงหยวน หม่อมฉันกับท่านรักกัน ไม่คิดว่า ท่านกลับรังเกียจว่าหม่อมฉันทำให้ท่านขายหน้า จัวหัว ความรักคือความรักข้าเป็นฉีอ๋อง เรื่องบางเรื่องจำเป็นต้องไตร่ตรองให้มาก ฉะนั้นท่านเคยคิดถึงหม่อมฉันบ้างไหมข้าพักเพียรฝึกซ้อมงิ้วมาครึ่งเดือนเพื่อท่าน ทุกวันจะต้องฝึกจนขาชาถึงจะยอมหยุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ก็ต้องไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมในวัง เมื่อก่อนอยู่ที่จวนข้าไม่เคยต้องลำบากแบบนี้เลย จัวหัวข้าไม่ดีเอง หม่อมฉันไม่ได้ต้องการคำขอโทษจากท่าน ท่านเคยบอกว่าจะรักหม่อมฉันตลอดไป นี่ก็คือความรักของท่านเหรอ จัวหัว พอข้าได้เป็นฮ่องเต้ จะแต่งตั้งเจ้าเป็นพระสนมกุ้ยเฟย ถึงตอนนั้นข้าจะทนุถนอมเจ้า รักเจ้า มอบทุกอย่างในใต้ล่านี้ให้เจ้า ท่านอ๋องพูดจริงนะเพคะ คำพูดที่ออกจากปาก ยากจะเรียกคืน ท่านอ๋อง พวกเรามาเกี่ยวก้อย ท่านอ๋อง ความจริงหม่อมฉันไม่ได้คิดจะแก่งแย่ง แค่กลัวว่าท่านอ๋องจะทอดทิ้งข้าเป็นสตรี มักจะวิตกกังวล ท่านว่าใช่หรือไม่ พระชายาเอก พระชายารองเฟิงกล่าวถูกต้อง เมื่อเป็นแบบนี้ เช่นนั้นข้าจะกลับจวน เตรียมเรื่องเข้าวังก่อน น้อมส่งท่านอ๋อง นางแพทย์สีหยาอย่านึกว่าเจ้าได้เป็นคนโปรด ก็จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกล พวกเราค่อยๆเล่นกัน ข้าไม่รู้เลยว่า พระชายารองเฟิงกำลังพูดอะไร ตอนนี้ท่านอ๋องไปแล้ว เจ้ายังจะทำใส่ซื่ออีก พระชายารองเฟิง เจ้าพูดเช่นนี้ข้าเริ่มสงสัยแล้วว่า นับตั้งแต่ที่เจ้าแต่งเข้าจวนท่านอ๋อง จนถึงตอนนี้ข้าเคยแย่งชิงอะไรกับเจ้าจริงๆเหรอ เรื่องทุกอย่างในตอนนี้ล้วนเป็นกรรมที่เจ้าก่อขึ้นเอง หบปาก จะต้องเป็นเจ้าคอยอยู่เบื้องหลัง ให้ท่านอ๋องกินยาเสน่ห์ เจ้าบอกว่าใช่ ก็ใช่เถอะ นางแพทย์สีหยา คุณหนู พวกเราจะยอมแพ้แค่นี้เหรอ พระชายาเอกบอกว่าขอเพียงได้เป็นพระชายาราชทายาทภายหน้าก็จะมีหวังได้เป็นฮองเฮานะเจ้าค่ะ ไม่รีบ ให้เซินเฟิ่งอี ลิงลอดไปอีก2 วัน รอให้เรื่องแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทของท่านอ๋องเสร็จสิ้น พวกเรา ค่อยใช้แผนถอนฟืนใต้กระทะ กดนางให้ตายราบคาบ แต่ว่าท่านอ๋องจะแย่งตำแหน่งราชทายาทสำเร็จแน่เหรอเจ้าค่ะ เดิมทีก็ยังวิตกอยู่บ้าง แต่พอเกิดเรื่องวันนี้ น่าจะนอนมาแล้ว จะว่าไปเซินเฟิ่งอีก็ฉลาดไม่เบาจริงๆ แต่ว่าเรื่องฝีมือยังห่างชั้นจากข้าเล็กน้อย ไปส่งจดหมายถึงคังอ๋อง บอกว่าข้าเฟิงโจวหัว มีเรื่องจะขอร้อง เจ้าค่ะ คุณหนูเจ้าค่ะข้ากลับมาแล้ว ให้รางวัลทุกคนด้วย เรื่องราวจบลงแล้ว ได้เลยเจ้าค่ะข้าจะไปเอาเงินที่หอสนจันทราเดี๋ยวนี้ ไปบอกหอสนจันทราระวังตัวด้วย หลังจากท่านอ๋องออกจากวัง อาจจะมาสืบความอีก ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไร ให้แจ้งข้าทันที เจ้าค่ะ หยวนเหนอเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ มอบอำนาจเต็มให้เจ้าจัดการได้เต็มที่ จะต้องขุดรากถอนโคนขุนนางที่เกี่ยวข้องให้สิ้นซาก ลูกเข้าใจแล้วพะยะค่ะ จริงสิ พวกชาวบ้านจู่ๆก็ลุกฮือเกรงว่าเบื้องหลังจะมีต้นเหตุ จะต้องตรวจสอบให้แน่ชัดด้วยนะ เสด็จพ่อวางใจ ลูก จะต้องมีคำตอบที่เสด็จพ่อพอพระทัยพะยะค่ะ เสด็จพ่อ ลูกคิดว่าการมอบเรื่องนี้ให้เจ้าห้า แต่ไม่ได้ข้อสงสัย พูดมา การจะสืบคดีนี้ จะต้องทำโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวกับใคร แต่น่าเสียดายน้องห้าของพวกเรา ไม่ใช่คนแบบนั้น คังอ๋อง นี่เป็นตำหนักของเสด็จพ่อ ไม่ใช่ที่ให้ท่านสาดโคลนใส่ข้า หมายความว่าอะไร ในเมืองหลวงมีใครไม่รู้บ้างว่าฉีอองโปรดปรานอนุภรรยาเมินเฉยพระชายาเอก ว่ากันว่า
เพื่อแต่งอนุภรยาเข้าจวน เป็นถึงท่านอ๋องกลับยอมเห่าหอนเหมือนสุนัขอยู่หน้าจวนเฝิง ข้ารักกับโจหัว ข้าทำเช่นนี้ เพราะถือหัวใจเป็นสำคัญ รักกันปานจะกลืนกินเลยสินะ ในฐานะฉีอ๋อง ในฐานะองค์ชาย เพื่อสตรีนางหนึ่งเพื่อความรักส่วนตัว ถึงกับไม่สนใจเกียรติของราชวงศ์แล้ว เสด็จพ่อลูกคิดว่ามอบเรื่องนี้ให้น้องห้าจัดการดูจะไม่เหมาะ ข้าเห็นชื่อของเซินเฟิงอีในหนังสือคำร้องหมื่นพระสงฆ์นิกรด้วย ทูลเสด็จพ่อ หนังสือคำร้องหมื่นพระสงฆ์นิกร เป็นความคิดของเฟิ่งอีพะยะค่ะ เจ้าได้พระฉายาที่แสนดีนัก ข้าจะให้โอกาสเจ้าก็ได้ หากเจ้าทำคดีรองตุลาการมาได้ไม่ดี ตำแหน่งรัชทายาทนั้นจะไม่ใช่เจ้า ลูก เข้าใจพะยะค่ะ น้องห้าพี่รองมีเรื่องดี ไม่รู้ว่าเจ้าคิดเห็นยังไง พูดมา เมื่อเจ้าโปรดปรานพระชายารองเฝิงโจหัวมาก อีกอย่างข้าก็ได้ยินมาว่าเฝิงโจหัวเองก็ไม่พอใจตำแหน่งพระชายารองเอามากๆ เอาอย่างนี้ละกัน พี่รองจะยอมเสียเปรียบ แต่งเซินเฟิ่งอีเข้าจวนข้าสงเคราะห์เจ้ากับเฝิงโจหัวให้แทน เฟิ่งอีเป็นพระชายาของข้า เจ้าไม่ได้รักนางซะหน่อย สตรีเฉลียวฉลาดเช่นนี้ อยู่กับเจ้าไปก็เสียของ ข้ากับเฟิ่งอีเคารพกันและกัน รักมั่นต่อกัน ความผูกพันระหว่างเราไม่ใช่คำพูดไม่กี่คำก็จะมาสั่นคลอนได้ อีกอย่าง อย่าเอ่ยถึงเรื่องนี้อีก ไม่เช่นนั้น ข้าจะไปกราบทูลเสด็จพ่อ เจ้าห้าข้ายอมรับว่าเจ้าเป็นคนเก่ง แต่น่าเสียดายการเป็นห้องเต้ไม่ได้ใช้แค่ความสามารถยังต้องมีแผนการด้วย ถวายบังคมคังอ๋อง ข้าได้รับจดหมายจากคุณหนูของเจ้าแล้ว ขอเพียงได้เซินเฟิ่งอีมาครอง ข้าจะยอมถอนตัวจากการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาท ท่านอ๋องพูดจริงนะเพคะ ย่อมเป็นความจริง เช่นนั้นเบ่าวจะกลับไปบอกข่าวดีนี้กับคุณหนู โง่เง่า เรื่องแบบนี้ก็ยังเชื่อ พอข้าได้เซินเฟิ่งอีมาครอง ข้าจะฆ่าล้างจวนฉีอ๋องทั้งตระกูลเลย ทำไมพอข้าหลับตา ใจก็คิดถึงแต่เฟิ่งอี ทั้งที่คนในใจข้ามีเพียง จัวหัวเท่านั้น ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ผู้อยู่เบื้องหลังที่ยุยงให้ชาวบ้านลุกคือ ผู้น้อยได้ข่าวมาแล้ว พูด ผู้น้อยสืบได้ว่าทั้งข่าวและคำลวงล้วนมาจากหออันดับหนึ่งของเมืองหลวง หอสนจันทรา หอสนจันทรา ถูกต้อง หอนี้เกิดขึ้นกระทันหันเมื่อ10 ปีก่อน เป็นภัตตาคารที่มีอิทธิพลในใต้ล่าจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีใคร เห็นชมหน้าแท้จริงของเจ้าของกิจการ รู้แค่ว่าเป็นสตรีโฉมงามคนหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าชักสนใจแล้วสิ ถ่ายทอดคำสั่งข้าไปเยือนหอสนจันทรา พระเจ้าค่ะ ผู้น้อยจะไปจัดการทันที คุณหนูเจ้าค่ะ เป็นอย่างที่ท่านคาดไว้ เมื่อครู่นี้เพิ่งได้ข่าวจากหอสนจันทรา บอกว่าท่านอ๋องจะมาเยือนเจ้าค่ะ ท่านอ๋องอยู่ชายแดนมาหลายปี เจอพวกที่ต่างฝ่ายต่างหลอกต้มกันมามาก มีนิสัยระแวดระวัง ให้โจวหวันต้อนรับให้เต็มที่ ข้าจะเป็นคนไปพบปะท่านอ๋องเอง หลงจู้ใหญ่แห่งหอสนจันทรา ในที่สุดก็ยอมโผล่ออกมาจากประตูหลังแล้ว มากนักนะ นายท่านก็คือหลงจู้ใหญ่ของหอสนจันทรา สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ท่วงท่างามสง่าอ่อนละมุนน่าหลงไหลนัก คำนับท่านอ๋อง ตามสบาย
ข้ามาวันนี้ เพราะอยากถามเจ้าเรื่องหนึ่ง ท่านอ๋องเชิญกล่าว งานวัดวันนั้นทำไมเจ้าต้องยุยงชาวบ้านให้ลุกคือทวงความยุติธรรมจากข้าด้วย เพราะพวกชาวบ้านมีความคับแค้นที่พูดไม่ได้ เพราะสตรีที่ถูกย่ำยีจนตาย ถึงตอนนี้ยังหาศพไม่เจอ ส่วนคนที่กระทำผิด ถึงตอนนี้ยังเสร็จสุกลอยนวลข้าคิดว่าไม่ยุติธรรมเลยสักนิด เจ้าคิดว่าไม่ยุติธรรมก็ไปร้องทุกข์ได้ แต่เจ้าไม่ควรยุยงชาวบ้านโดยพระการ หากร้องทุกข์ได้ผล ชาวบ้านพวกนั้น คงไม่ต้องถูกกดเอาไว้ถึง5 ปีเต็มแบบนี้ ที่บ่าวทำก็เป็นเพียงกระบอกเสียงร้องเรียนแทนชาวบ้าน ดี เป็นการร้องเรียนแทนชาวบ้านที่ดีนักสมแล้วที่เป็นหลงจู้ใหญ่ของหอสวนจันทราเผชิญหน้าข้ากลับไม่ละอายหรือหวาดกลัวสักนิด ทั้งยังพูดจาคล่องแคล่วมีหลักการ ท่านอ๋องชมเกินไปแล้ว หากข้าเดาไม่ผิด การลอบสังหารรองตุลาการมา ก็มาจากฝีมือหลงจู้ใหญ่สินะ ท่านอ๋องคิดจะ จับเจ้าไปดำเนินคดีนะสิ ท่านอ๋อง ท่านกำลังรังแกสตรีบอบบางอยู่นะ เจ้าเป็นหอสวนจันทราหลงจู้ใหญ่ เป็นสตรีลึกลับที่สุดของเมืองหลวง ข้าจะเชื่อว่าเจ้าเป็นสตรีอ่อนแอ ได้อย่างไรกัน ได้ ท่านอ๋องทายถูกได้ยังไง 1 เดือนมานี้ ลูกน้องของข้าจับตาดูทั่วทั้งเมืองหลวง พบว่าข่าวทั้งหมด จะมากระจุกอยู่ที่หอสนจันทรา ต่อให้ข้าไม่ใช่มือสังหาร แต่เจ้าก็มีเอี่ยวด้วยแน่นอน การตายของรองตุลาการมา เกี่ยวข้องกับหอสนจันทราจริง หลงจู้ใหญ่เป็นคนฉลาด มองทะลุจิตสังหารของข้าหลิวเหิง เอาตัวไป พระยะค่ะ ช้าก่อนข้าอยากถามท่านอ๋องสักคำรองตุลาการมา สมควรตายหรือไม่ ข่มขืนปล้นฆ่าทำร้ายชาวบ้าน ย่อมสมควรตาย เหตุใดพวกท่านถึงไม่ฆ่า เพราะเขาเป็นขุนนางใหญ่ของราชสำนัก จะฆ่าเขาต้องใช้หลักฐาน 5 ปีแล้ว ยังหาหลักฐานไม่พบ ในคุกใต้ดินจวนมาศพ200 ชีวิต เน่าเปื่อยเป็นผงไปหมดแล้ว หลักฐานของพวกท่านอยู่ที่ไหน 5 ปีมานี้ ชาวบ้านที่สูญเสียบุตรสาวไปคุกเข่าที่ศาลาว่าการไม่เว้นวัน เพื่อจะได้เจอสิ่งที่เรียกว่าความจริง แต่อย่าว่าแต่ความจริงเลยแม้แต่ศักดิ์ศรีก็ยังไม่มี ความจริงของชาวบ้านข้าเป็นคนให้ ความยุติธรรมของชาวบ้านข้าก็เป็นคนทวงกลับมา หากท่านอ๋องยังจะปกป้องขุนนางพวกนั้นข้าปิดปาก ก็เชิญตามสบาย ข้านั้น จะไม่ฆ่าเจ้า แต่ข้าอยากรู้ว่าเจ้าเป็นใคร พระชายาเอก ข้าว่าแล้วหลวงจู้ใหญ่ที่ใส่ผ้าปิดหน้าคนนี้คุ้นหน้านัก ที่แท้ก็เป็นพระชายาเอกของข้าเอง ท่านอ๋อง เหตุใดท่านไม่ทำตามกฎ หากข้าทำตามกฎ คงไม่มาหอสนจันทรานี้ ข้าก็ว่าทำไมเจ้าถึงมีเวลาเตรียมหนังสือคำร้องหมื่นพระสงฆ์นิกรมาล่วงหน้า ที่แท้เจ้าคือผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เมื่อท่านอ๋อง รู้แล้วว่าเป็นหม่อมฉัน จะฆ่าจะแกล้งก็เชิญเถอะ ข้า เจ้าช่วยข้าตั้งเยอะ ข้าจะขอบคุณเจ้ายังไม่ทันเลย พวกเจ้าถอยไป เรื่องในวันนี้ ถ้าใครกล้าพูดออกไป ข้าไม่ปล่อยไปแน่ พระยะค่ะผู้น้อยทราบแล้ว ไปได้ เพราะอะไร ท่านอ๋องพูดอะไร ข้าถามว่าทำไมเจ้าถึงช่วยข้า เจ้าจะเลือกไม่ยุ่งเกี่ยวก็ได้ อีกอย่างในจวนท่านอ๋อง ข้าก็ไม่ดีกับเจ้าเลย หม่อมฉันไม่ใช่ช่วยท่านอ๋อง แต่หม่อมฉันช่วยตัวเอง นับตั้งแต่มาอยู่ในจวนท่านอ๋อง ชีวิตหม่อมฉันก็ผูกติดกับท่านอ๋องแล้ว หากท่านแย่งตำแหน่งรัชทายาทล้มเหลว หม่อมฉันก็จะเดือดร้อนไปด้วย พระชายา แค่ทำเพื่อตัวเองจริงเหรอ
ไม่ทำเพื่อตัวเอง หรือว่าจะให้ทำเพื่อบุรุษที่ไม่ได้รักหม่อมฉันเหรอ ใครบอกว่าข้าไม่รักเจ้า เรื่องที่ท่านอ๋องไม่รักหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ต้องพูดเอง แค่ในจวนท่านอ๋องไปจนถึงทั้งเมืองหลวง ไม่มีใครไม่รู้ ไม่มีใครไม่ทราบ พวกเขาจะเข้าใจข้าได้อย่างไร พวกเขาไม่เข้าใจ แต่มีบางเรื่อง หม่อมฉันก็เห็นเองกับตา บางครั้ง หม่อมฉันก็อิจฉาพระชายารองฝึงมาก อิจฉาที่นางได้แต่งงานกับท่านอ๋องอย่างสมเกียรติ อิจฉานางที่แง่งอนเอาแต่ใจได้อย่างเหิมเกริม ข้าอิจฉานางทำความผิดใหญ่แค่ไหน ก็ได้รับการอภัย เฟิ่งอี ข้าผิดต่อเจ้า ท่านอ๋องไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ วันนี้หม่อมฉันสภาพไม่ปกติ เมื่อครู่พูดถึงความในใจออกมา พอกลับถึงจวนท่านอ๋อง หม่อมฉันจะยังเป็นพระชายาที่รู้ความคนนั้น ข้าไม่คิดเลยว่า เจ้าจะน้อยเนื้อต่ำใจขนาดนี้ ทุกคนต่างพูดว่า ได้แต่งเข้าราชสกุล จะได้ใช้ชีวิตมั่งคั่งสุขสบาย แต่ความจริงการอยู่ในกรงนั้น กลับไม่มีวันที่ไม่อยากหนีออกมา หลังจากวันนี้ข้าจะลาออกจากสถานะหลงจู้ใหญ่ มอบหอสนจันทราให้ท่านอ๋อง ชีวิตที่เหลือจะวาดพื้นเป็นกรงขัง อยู่ในจวนท่านอ๋องเพคะ เหตุใดใจของข้าถึงเจ็บปวดแบบนี้ หม่อมฉันขอตัวลานะเพคะ ท่านอ๋องท่าน ท่านอ๋อง ท่านจะมาไม้ไหนกันแน่ ครั้งก่อนเจ้าแอบจูบข้า ครั้งนี้ข้ามาทวงดอกเบี้ย หม่อมฉันไม่เข้าใจ ในคืนวันแต่งงาน ท่านอ๋องสาบานเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าจะไม่รักหม่อมฉัน และยิ่งไม่สนใจสถานะของหม่อมฉัน นับตั้งแต่ที่เจ้าแต่งเข้าจวนข้า เจ้าก็เป็นสตรีของข้าแล้ว ชาตินี้หรือชาติหน้า ก็คือสตรีของข้า ท่านอ๋อง ท่านพูดโกหก นี่ไม่ใช่คำตอบในใจท่านอ๋อง เช่นนั้น เจ้าอยากรู้คำตอบหรือไม่ ข้าอยากรู้ ท่านอ๋อง ท่านยังไม่ได้บอกคำตอบเลย เพราะเจ้าการเป็นสตรีของข้า ข้าค่อยบอกคำตอบเจ้า ท่านอ๋องอย่าแกล้ง ท่านอ๋อง ข้ากลัว ข้าจะอ่อนโยน เฟิ่งอี เจ้าเป็นสตรีคนแรกของข้า หากแต่ไม่ใช่คนสุดท้าย แต่ข้าขอรับประกัน ข้าจะรักเจ้า ให้เกียรติเจ้า หม่อมฉันเชื่อท่านอ๋อง มู่หนิงหยวน เจ้าติดกับข้าแล้ว ข้าฝึกวิชาล่อใจในห้องมา10 ปี มู่หนิงหยวน ท่านชิมแล้วจะต้องติดใจ เหนียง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 เรื่องมงคลเหนียงเหนียงเรื่องมงคลพะยะค่ะเหนียงเหนียง เรื่องมงคลอะไร ขันทีวังหลังอย่างเจ้าถึงหล่นลานเช่นนี้ ไม่เหลือแม้แต่กิริยา ไอ้หยากลับทูลเหนียงเหนียงฉีอองกับพระชายาเข้าหอกันแล้ว พระชายาคนไหน พระชายาเซินพะยะค่ะ เป็นครั้งแรกของฉีอ๋อง เป็นครั้งแรกพะยะค่ะ ได้ ตอนนี้ข้ามองเซินเฟิ่งอิงไม่ผิดจริง ๆ ไม่เพียงเฉลียวฉลาด ยังรู้จักมัดใจบุรุษได้อย่างแยบยล ใช่พะยะค่ะบ่าวยังสืบรู้มาอีกว่า
หอสวนจันทราในเมืองหลวงก็เป็นกิจการของพระชายาเซินครั้งนี้ที่ฉีอ๋องสร้างผลงานต่อหน้าพระพักตร์ฝ่าบาทได้เพราะนางคอยช่วยอยู่เบื้องหลังพะยะค่ะ นี่เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวทว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ เตรียมเกี้ยว ส่งข้าไปพบฝ่าบาท ฮองเฮาหรือท่านจะ ถูกต้อง ข้าจะเข้าเฝ้าฝ่าบาท เพื่อกำหนดการแต่งตั้งรัชทายาทแล้วมอบตำแหน่งพระชายารัชทายาทให้เซินเฟิ่งอีด้วยมือข้าเอง พะยะค่ะบ่าวจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ คุณหนูแย่แล้วเจ้าค่ะ แย่แล้ว เรื่องอะไรถึงกวีกวาดเช่นนี้ ท่านอ๋องกับเซินเฟิ่งอีเข้าหอกันแล้ว จะว่าอะไรนะ 再说一遍， พูดอีกครั้งสิ บ่าวบอกว่า ท่านอ๋องกับเซินเฟิ่งอี ว่าถ้าบอกให้เจ้าเฝ้าดูท่านอ๋องเอาไว้ทำไมถึงให้เซินเฟิงอีสมหวังได้ คุณหนู บ่าวก็ไม่ทราบ บ่าวไม่คิดว่า พวกเขา2 คนจะร่วมหอกันที่หอสนใจ ถ้าไม่อยากฟังข้ออ้างของเจ้าหากไม่เพราะเสสวะอย่างเจ้าดีแต่คิดวิธีแผลงๆให้ข้าก่อนข้าแต่งเข้าจนท่านอ๋อง ก็ได้ท่านอ๋องไปนานแล้ว หากโชคดีตั้งคันโอรสมังกรเซินเฟิงอีก็คงไม่มีโอกาสเข้าจนท่านอ๋อง คุณหนูขอโทษเจ้าค่ะ เป็นความผิดของบ่าว ตบปากตัวเอง นี่แน่บ่าวสำนึกผิดแล้ว บ่าวสำนึกผิดแล้วบ่าว พอแล้ว สำนึกผิดแล้ว ข้างอ๋องบอกว่ายังไงบ้าง คังอ๋องรับปากแล้ว และรับประกันว่าขอเพียงที่เซินเฟิ่งอีไปครอง เขาจะยอมละทิ้งตำแหน่งรัชทายาท คำพูดพวกนี้เป็นหลอกคนโง่เถอะ แต่ว่ายังไงก็เป็นการหลอกใช้กันละกัน ช่างมันเถอะ 站起来吧。过 เข้ามา 来， ถ้าปล่อยมือข้าจะฆ่าเจ้าแน่ข้าจะบอกให้นะ 你 หาก 再 เจ้า 敢 กล้า 有 ทำงาน 这 พลาดอีกแล้วก็ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ คุณหนูข้าทราบแล้วเจ้าค่ะ บอกข้างอ๋อง อีก3 วันในงานเลี้ยงวันเกิดฮองเฮาข้าจะหาวิธี ช่วยเขาได้เซินเฟิงอีไปครอง คุณหนูวางใจบ่าวจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ออกไปได้แล้วข้าเหนื่อยนะ เจ้าค่ะ ท่านอ๋อง สมแล้วที่เป็นแม่ทัพบัญชาการ3 เหล่าทัพ แรงกำลังไม่แผ่วเลย ข้าเมื่อครู่ข้าขืนใจเจ้าเกินไปหรือไม่ หม่อมฉันเป็นพระชายาของท่านอ๋อง ท่านอ๋องครอบครองหม่อมฉันก็เป็นสิ่งที่สมควรที่สุดในโลกนี้แล้วเพคะ เฟิงอี ช่วงเวลานี้ลำบากเจ้าแล้วนะ ท่านอ๋อง ตอนนี้ท่านบอกคำตอบหม่อมฉันได้หรือยัง แต่คำตอบแบ่งเป็นความจริงกับคำโกหก เจ้าอยากฟังอันไหนก่อนล่ะ หม่อมฉันอยากฟังความจริงเพคะ เจ้าน่ะ มักจะมีเรื่องให้ข้าประหลาดใจเสมอ ทั้งมีประโยชน์ให้ข้าเรียกใช้ ไม่ว่าจะเป็นการแย่งตำแหน่งรัชทายาทหรือการขึ้นครองราชย์ในอนาคตล้วนเป็นแรงสำคัญของข้า ข้าไม่อยากให้ใครมาแย่งเจ้าไป ข้าจะผูกมัดเจ้าไว้ข้างกายข้าตลอดไป ไม่ให้ใครมาแย่งเจ้าไป นี่เป็นความจริงโดยแท้ เป็นการเลือกที่องค์ชายท่านหนึ่งสมควรทำ แล้วคำโกหกของท่านอ๋องล่ะเพคะ คำโกหกของข้าก็คือ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ได้อยู่กับเจ้า ข้าก็รักเจ้า จนหมดหัวใจแล้ว นี่เป็นคำโกหกที่ท่านอ๋องพูดกับหม่อมฉันเหรอเพคะ ข้าบอกไปแล้วว่า นี่เป็นคำโกหก เชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ตามใจพระชายาเถอะ ท่านเขาทำแบบนี้น่ารักดีจริง 按照规矩， ๆ ตามกฎแล้ว 臣妾要给 หม่อม 王爷 ฉัน 敬一 ต้อง 杯 ยกสุราให้ท่านอ๋อง เจ้าไม่เป็นไรนะ 没事，
ไม่เป็นไร 陈切方才成 เมื่อครู่หม่อมฉันร่วมรัก ตอนนี้สองขาเลยไรเรี่ยวแรง 是本王是 ข้าเผลอเรอไปหน่อย 那今日 วันนี้ 你就在此处 เจ้าพักผ่อนที่นี่เถอะ 有什么事 มีเรื่องอะไร 就交由本王 เดี๋ยวข้าจัดการเอง 不行， ไม่ได้เพคะ อีก3 วันเป็นวันเฉลิมพระชนพรรษาของฮองเฮา ในโจนยังมีงานอีกมากมาย รอหม่อมฉันกลับไปจัดการ มีแต่งานยิบย่อยทั้งนั้น ท่านอ๋องไม่เหมาะจะแทรกแซง วันเฉลิมพระชนพรรษาของเสด็จแม่เป็นงานใหญ่ 那既然如此 เมื่อเป็นแบบนี้ 本王送你回 ข้าจะส่งเจ้ากลับจวน 那就多谢王 ขอบพระ 爷。 ทัยท่านอ๋องเพคะ 王爷， ท่านอ๋อง ถวายบังคมท่านอ๋อง 飞车 เตรียมรถ 送王妃回 ส่งพระชายากลับจวน พะยะค่ะ 王爷， ท่านอ๋องบ่าวประคองพระชายากลับจวนเองเพคะ ไม่เป็นไร 既然本王当日 เมื่อวันนั้น 能亲自纵 ข้าขี่ม้าไปรับจัวหัวที่จวนเฟิงได้ วันนี้ 本王便能亲 ข้าก็อุ้มเฟิ่งอีกลับจวนได้เช่นกัน 这 แบบนี้ 才叫不偏不 ถึงจะเรียกได้ว่าไม่ลำเอียง คือว่า 明珠， หมิงจู 先府中等我。 เจ้ากลับไปรอข้าที่จวน 奴婢明白。 บ่าวทราบแล้ว 王妃 พระชายา 随本王回府 ตามข้ากลับจวน ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ปล่อยหม่อมฉันลงเถอะ คนมองตลอดทางเลยหม่อมฉันอายจะตายแล้ว เฟิ่งอีเป็นพระชายาของข้า มีอะไรต้องอายด้วย อีกอย่างให้พวกเขาเห็นรูปลักษณ์ของเจ้า เป็นเกียรติของพวกเขาแล้ว ท่านอ๋องขอร้องแล้วโอ้ยแต่บ้ามู่หนิงยวนข้าเหนื่อยจนกระดูกจะหลุดเป็นชิ้นๆแล้ว เฟิ่งอีทำไมถึงถอนหายใจ ทูลท่านอ๋อง หม่อมฉันแค่รู้สึกเหนื่อยล้าไม่เป็นไรเพคะ กลับไปพักผ่อนเดี๋ยวก็หาย หมิงจู ประคองพระชายากลับไปพักผ่อน เพคะ ท่านอ๋อง ขอแสดงความยินดีด้วยเพคะ ในที่สุดก็ได้ร่วมหอกับพระชายาแล้ว จัวหัว เจ้า ไม่โกรธนะ ท่านอ๋อง ตัดอะไรอย่างนั้นเพคะ พวกเราเป็นพระชายา ก็เพื่อให้กำเนิดโอรสให้ท่านอ๋อง ใช่หรือไม่พระชายา พระชายารองเฟิงกล่าวถูกต้อง จัวหัว เมื่อครู่เฟิ่งอีร่วมรักกับข้า ร่างกายอ่อนแอ ต้องการพักผ่อน หม่อมฉันจะไม่รังพระชายาเอกไว้เพคะ จัวหัว ทำไมเจ้า ใช้สายตาแบบนี้มองข้าล่ะ มองจนข้าทำตัวไม่ถูกเลย ท่านอ๋อง หม่อมฉัน ยังเรียกท่านว่าอาหยวนได้หรือไม่ ย่อมได้อยู่แล้ว ข้าให้สัญญากับเจ้า ว่าอาหยวนนี้ มีแต่เจ้าคนเดียวที่มีคุณสมบัติเรียก ในเมื่อท่านจำสัญญาของเราได้ทำไมถึงยอมมอบครั้งแรกให้เสินเฟิงอีล่ะเพคะ จัวหัว 此事 เรื่องนี้ 是本 ข้าวู่วามเกินไป 稍后 เอาไว้ 稍后 ข้าจะให้บ่าว ซื้อผ้าไหมชั้นดีมามอบให้เจ้านะ ท่านอ๋องตัดอะไรอย่างนั้น ท่านเป็นโอรสฮ่องเต้ แต่งงานมีภรรยาได้หลายคน หม่อมฉันก็แค่เสียใจ ทำไมท่านยอมมีอะไรกับเสินเฟิงอี แต่ไม่ยอมมีอะไรกับหม่อมฉันเลย จัวหัว 本王说 ข้าบอกแล้วว่า 会不 จะชดเชยให้เจ้า หม่อมฉันไม่ต้องการการชดเชย แค่อยากให้ท่านรับปาก จะอยู่กับหม่อมฉันคืนนี้ คืนนี้เหรอ ถูกต้อง หากท่านรักหม่อมฉัน ท่านก็ต้องอยู่กับหม่อมฉัน ไม่อย่างนั้น แปลว่าท่านโกหก 可是 แต่ว่า แต่ว่าอะไรอ่ะ หรือว่า ที่ท่านบอกว่ารักหม่อมฉัน มันเป็นเรื่องโกหก 好吧 ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้หม่อมฉันจะรอท่านอ๋องนะเพคะ ครั้งก่อนท่านทิ้งหม่อมฉันไปครั้งหนึ่งแล้ว หากว่าครั้งนี้ท่านอ๋องผิดคำพูดอีก หม่อมฉันจะต้องเสียใจไปทั้งชีวิต ได้ 本王 ข้ารับประกันว่าจะไม่ผิดคำพูด คุณหนูเจ้าคะข้าได้ยินบ่าวพูดกันว่า พอท่านไปเฟิงโจหัวก็ใช้ความรักที่ยังมีกับท่านอ๋อง ให้คืนนี้ท่านอ๋องไปห้องนาง ไปให้ความสุขกับนาง
ความรักที่ร้องขอจะมีค่าสักแค่ไหน ก็แค่การท้าทายความอดทนในใจของท่านอ๋องเท่านั้น พอใช้ความรักพวกนี้หมดเฟิงจัวหัว ก็จะเหลือแต่ความอนาถ คุณหนูไม่ยึดติดจริงๆ ไม่เคยคาดหวังบุรุษแย่งชิงทุกอย่างมาด้วยตนเอง พอแล้วไม่ต้องไปจบแล้ว เดี๋ยวไปตกแต่งห้องโรยกลีบดอกหลีเอาไว้ ท่านอ๋องชอบกลิ่นนี้ คืนนี้ท่านอ๋องไปห้องของพระชายารองเฟิงทำไมพวกเราต้องตกแต่งห้องด้ วา ว ง ย ใจเถอะเขาจะต้องกลับมา เพราะอะไรเจ้าคะ มิงจู เจ้าลืมไปแล้วเหรอ วิชาลับในห้องข้าฝึกมาถึง10 ปีเชียวนะ ดังนั้นท่านอ๋องได้ชิมก็ติดอกติดใจแล้ว ถูกต้อง การจะจับบุรุษแผนที่ดีที่สุด คือทำให้เขาถอนตัวไม่ขึ้น อายุหม่อมฉันรอวันนี้มานานมากแล้ว ทำไมในหัวข้าถึงมีแต่เฟิ่งอี ท่านอ๋องหม่อมฉัน จะมีองค์ชายตัวอ้วนให้พระองค์นะ ท่านอ๋องรีบทำข้าเถอะท่านอ๋องเป็นอะไร จัวหัว 说话， ข้า 本王 ข้านึกขึ้นมาได้ว่ายังมีราชกิจต้องสาสาง 还有这个路要忙 ดังนั้น 所以 คืนนี้จัว 这 หัว 话今夜 อาหยวน ท่านรับปากหม่อมฉันแล้วนะ วันนี้ ท่านจะอยู่กับหม่อมฉันถึงรุ่งเช้า จัวหัว 这话 คืนนี้ข้าเกรงจะทำเรื่องแบบนั้นไม่ได้แล้ว 状态。 ไม่มีทางอะข้าไม่เชื่อ ท่านรับปากข้าแล้ว วันนี้จะต้องเข้าหอกับข้า จัวหัว ระวังกิริยาด้วย เจ้าลืมธรรมเนียมปฏิบัติในวังไปแล้วเหรอ แต่ข้า ช่างเถอะ 算了， เจ้าพักผ่อนให้มาก 休息吧。 โมหนิงหยวนคนโกหกคุณหนูเจ้าคะท่านสุดยอดเลย เมื่อครู่นี้ข้าเห็นท่านอ๋องมุ่งหน้าเดินมาทางเรือนของพวกเรา แถมเสื้อผ้าที่ใส่มาก็หลุดลุ่ยด้วย ดูท่าพระชายารองฝึงจะร้อนใจมาก คุณหนูวางแผนได้แยบยลมาก ถ้าเป็นคนอื่นไม่แน่ว่าจะแพ้ให้กับพระชายารองเฝิงไปนานแล้ว ปากหวานนัก เตรียมยาตั้งท้องไว้หรือยัง พร้อมแล้วเจ้าค่ะข้าไปขอมาจากฮองเฮาเลยนะ ว่ากันว่าตอนที่พระองค์ตั้งครรภ์มังกรได้ ก็อาศัยยาตำรับนี้ ดีมาก เชื่อว่างานเลี้ยงวันเกิดฮองเฮาในอีก3 วัน จะมีการประกาศเรื่องแต่งตั้งรัชทายาทหากข้าตั้งครรภ์องค์ชายในยามนั้นได้ จะเรียกได้ว่าเป็นทวิมงคล ราชสำนักให้ความสำคัญกับเวลาสถานที่และคนที่สุด ภายหน้าท่านอ๋องขึ้นครองราชย์ข้าก็จะได้รับแต่งตั้งเป็นฮองเฮาเป็นใต้เพียงหนึ่ง อยู่เหนือคนนับหมื่นมารดาแห่งใต้ล่า มิงจู้ขอสาบานจะติดตามคุณหนูจนตาย พ เจ้า อ ค่ะ ได้แล้ว ออกไปเถอะ เจ้าค่ะ คำนับท่านอ๋อง ๆ พระชายานอนหรือยัง ทูลท่านอ๋อง คุณหนูอ่านหนังสืออยู่เพคะ เจ้าออกไปก่อนเถอะ เพคะ เฟิ่งอี ท่านอ๋อง วันนี้ต้องไปนอนห้องพระชายารองฝึงทำไมถึงมาหาหม่อมฉันได้เพคะ พระชายารองเฝิงสุขภาพไม่ค่อยดี คืนนี้ข้าจะพักผ่อนที่เรือนเจ้า ท่านอ๋องพูดโกหกไม่เก่งจริง ๆ ปากพูดโกหก แต่ดวงตากลับแสดงทุกอย่างออกมาหมด หากพระชายาไม่ชอบข้างั้นข้าไปนอนห้องอักษรก็ได้ อ่ะท่านอ๋องตรัสอะไรอย่างนั้น ท่านอ๋องมาหาหม่อมฉัน หม่อมฉันมีแต่จะยินดีปรีดา จะทำใจไล่ท่านอ๋องออกไปได้ยังไง
ข้าด้อยกว่าผู้หญิงคนนั้นตรงไหนทำไมท่านอ๋องถึงชอบนางไม่ชอบข้าวันนี้เป็นวันร่วมหอของข้าทำไม ทำให้ท่านอ๋องหลงไหลได้ถึงเช่นนี้ส่วนซ่งอีจะต้องฝึกวิชาลับในห้องมาเป็นแน่ ภายนอกทำเป็นนางนิ่งเขรึมสง่างามอ่อนโยนว่าง่าย ความจริงมีแต่เรื่องโสมม เซินเฟิงอีเดิมข้าเห็นแก่ที่เจ้าและข้าเคยรู้จักกันมาก่อนข้าอุตส่าห์ไว้หน้าเจ้า แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้ ก็จะมาโทษว่าข้าโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ได้ ขอ นะ เพียงคังอ๋องได้สมหวัง ต่อให้เซินเฟิงอีมีความสามารถเหนือคนนางก็จะถูกส่งเข้าตำหนักเย็นไม่ได้กลับออกมาอีกชั่วชีวิต พอละไม่ต้องมาประจบสอพลอพรุ่งนี้เช้าตรู่เปลี่ยนของในนี้ทั้งหมด คุณหนูนับตั้งแต่เข้าจวนมาพวกเราใช้เงินไปไม่น้อยแล้วนะเจ้าคะถ้ายังใช้ต่อไปเกรงว่า เงินในจวนไม่พอเหรอ เงินในจวนยังเหลือเจ้าค่ะแค่เงินพวกนั้น เอาไว้ให้ท่านอ๋องใช้เจ้าค่ะ ของท่านอ๋อง ย่อมแต่ต้องไม่ได้ ครั้งก่อนข้าสั่งสอนเจ้าไปเจ้าน่าจะจำขึ้นใจแล้วนะ เบาย่อมไม่กล้าลืมเจ้าค่ะ ดี เมื่อเป็นแบบนี้งั้นเงินค่าเปลี่ยนเครื่องเรือนใหม่ จะหักเอาจากเบี้ยเลี้ยงของเจ้ากันแล้วกัน คุณหนู เดือนหนึ่งเปล่าได้เงินแค่10 ตำลึง ไม่พอท่านซื้อเครื่องเดือนใหม่ได้เลยนะเจ้าค่ะ เป็นรายเดือนก็ได้1 เดือน10 ตำลึง1 ปีก็120 ตำลึงข้าใจกว้าง จะหักเงินเจ้า5 ปีก่อน อะไรนะคือว่า ทำไมเจ้ามีความเห็นต่างเหรอ เบาไม่มีความเห็นต่างเจ้าค่ะ ท่านอ๋องตื่นแล้วเหรอ 对不起， ขอโทษนะ ทำไมท่านอ๋องต้องขอโทษหม่อมฉันด้วยเพคะ 昨夜 เมื่อคืน 本王气 ข้าเลือดร้อนไปหน่อย 忘了你 ลืมไปว่าเจ้าเพิ่งจะร่วมรักกับข้าไป 拉着你 ลากเจ้า 陪本王 มามีความสุขกับข้าทั้งคืน 一定很 เจ็บมากสินะ ขอแค่ได้อยู่กับท่านอ๋อง ต่อให้หม่อมฉันเจ็บปวดแค่ไหน ในใจก็หอมหวานเพคะ 夜 เฟิ่งอี 有你在， มีเจ้าอยู่ข้างกายข้า 真好。 ดียิ่งนัก พอแล้วท่านอ๋อง ท่านไปหาพระชายารองเฟิงเถอะ เมื่อคืนทิ้งนางไว้ในจวน เชื่อว่าจะต้องร้องไห้โวยวายอีก 冯卓华 เฟิงจัวหัวเอาแต่ใจเกินไป 有时候 บางครั้งข้า 都不知 ก็ไม่รู้ว่าควรเผชิญหน้านางอย่างไร เมื่อพระชายารองเฟิงแต่งเข้าจวนท่านอ๋องแล้ว ก็คือภรรยาของท่านอ๋อง ไม่ว่านางจะมีนิสัยยังไง หรือว่าเคยทำอะไร ท่านอ๋องเป็นสามีนาง ก็ควรจะโอนอ่อนให้อภัยนาง 那凤仪 เฟิ่งอี 认为应 คิดว่าข้าควรทำอย่างไรดี วันนี้ท่านไม่ต้องมาห้องหม่อมฉันแล้ว ไปอยู่กับพระชายารองเฟิง ไม่อย่างนั้น หากสตรีเกิดจิตริษยา จนท่านอ๋องจะไม่สงบสุข 好， ได้ 本王一 ข้าตามใจเจ้า 谁呀？ ใครกัน 王爷， ท่านหลงองครักษ์เสื้อแพรพร้อมแล้วพะยะค่ะรอแค่คำสั่งจากท่าน รู้แล้ว 本王要去 ข้าจะไปฆ่าขุนนางชั่วสุนัขรับใช้พวกนั้น 不知 ไม่รู้ว่า 松月楼 หลวงจู้ใหญ่ของหอสนจันทรา 有没有兴 สนใจจะไปชมหรือไม่ เมื่อท่านอ๋องเชื้อเชิญ หม่อมฉันจะต้องพาสหาย ไปช่วยเพิ่มสีสัน ได้ 本王等你。 ข้าจะรอเจ้า 王爷， ท่านหลง 小哥一 เชิญเปลี่ยนฉลองพระองค์ จวนฉีอ๋อง ถวายบังคมฉีอ๋อง 都起来吧， ลุกขึ้นเถอะ 出发。 ออกเดินทาง ฉีอ๋องข้าขุนนางช่วยแล้วฉีอ๋องข้าขุนนางช่วยแล้ว 5 ปีก่อนพวกเจ้าสมคบคิดกับรองตุลาการมา สังหารหญิงสาวไป213 ชีวิต ช่วยเหลือคุณนางด้วยกัน แล้วทำให้คดีสลดนี้กลายเป็นคดีที่ยังปิดไม่ได้ 悬案， ตามกฎหมายราชวงศ์นี้ 律法， พวกเจ้าทุกคน 这些人 สมควรตาย 都该死
ข้าเป็นองค์ชายห้าและเป็นผู้ว่าการราชธานี ไม่มีทางให้อภัยพฤติกรรมเกะกะร่ารานของพวกเจ้า ประหาร ดียิ่งนักในที่สุดพวกขุนนางก็ถูกลงโทษตามที่ควรได้รับแล้ว ตอนนั้นพวกเขาร่วมมือกันใส่ร้ายฆ่าตระกูลเซี่ยตระกูลเซี่ยพยายามอธิบายยังไงก็ไร้ประโยชน์ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคุณหนู ตอนที่ข้าออกมาจากคุกใต้ดิน หากคุณหนูไม่รับข้าไว้ข้าคงเป็นเหมือนสตรีพวกนั้น กลายเป็นซากศพแห้งขอด ถูกต้อง หากไม่เพราะคุณหนูวางแผนอยู่เบื้องหลัง ช่วยเติมเชื้อไฟ สหายของข้าก็คงไม่มีวันได้ล้างมลทิน พวกเจ้า คนที่ควรขอบคุณที่สุด ก็คือฉีอ๋อง ชีอ๋องเหรอ อภัยที่บ่าวโง่เขลาทั้งหมดนี้คุณหนูคอยบงการอยู่เบื้องหลัง ฉีอ่องก็แค่ขยับมือนิดหน่อยทำไมต้องขอบคุณเขาด้วย ถูกต้อง ตอนที่ชีอ๋องมาที่หอสนจันทรา ไม่มีความรู้สึกจะขอบคุณสักนิด หากไม่เพราะรู้สถานะของคุณหนู เกรงว่าพวกเราคงยังอยู่ในคุกหลวง พวกเจ้านะมองข้ามจุดที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์ครั้งนี้ นั่นก็คืออำนาจ อำนาจเหรอ ถูกต้องก็คืออำนาจ ต่อให้มีความสามารถเหนือคนแค่ไหน แต่อย่างมากก็แค่ทำให้พวกเจ้าไม่โดนหางเลขไปด้วย หากต้องการจับขุนนางชั่วพวกนี้ได้ทั้งพวง จะต้องมีอำนาจที่แข็งแกร่ง พอจะต้านทานกับราชสำนักได้ และในราชสำนักตอนนี้ ผู้มีอำนาจและแข็งแกร่งที่สุด มีเพียงราชสกุล ถูกต้อง มีเพียงราชสกุล และคนในราชสกุลนี้ ยังต้องเป็นขุนนางมือสะอาด ไม่สมคบคิดกับใคร ถึงจะเป็นตัวแทนความทุกข์ยากของประชาได้ และในโอรสทั้งห้ามีเพียงฉีอ๋องที่มีความเด็ดเดี่ยว ยืนต้านทานกระแสได้เป็นตัวแทนความทุกข์ยากของประชาได้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ สมควรน่าจะตายไปตั้งนานแล้วหนาไว้หรอกอยู่ไม่ได้ไงป่าน คน นี้ แบบนี้อยู่ไปก็รก แย่ โลก โดนซะได้ก็ดี เลวมาแบบใดตายไปแบบนั้นแหละ ประหาร ฝ่าบาท ผลงานของหยวนเพียงพอต่อความต้องการเป็นกษัตริย์ของพระองค์ไหมเพคะ พลังสังหารมากเกินไปโหดเหี้ยมอำมหิต นี่ ท่านไม่พอใจหยวนเหรอเพคะ แต่ก็ห่วงใจประชา ทั้งรู้จักยืมแรงคนอื่น ใช้คดีความเป็นเครื่องมือกำจัดฝ่ายตรงข้ามชำระล้างความเสื่อมโทรมในราชสำนักหยวนของเจ้า มีภรรยาที่ดีมากจริง ใช่เพคะ หม่อมฉันได้ยินมาว่าหนังสือคำร้องหมื่นพระศกนิกรนั้น เฟิ่งอีเป็นคนแรกที่ลงนาม เทียบกับคุณหนูตระกูลเฟิงดีกว่าไม่รู้กี่เท่า ๆ มีเซินเฟิ่งอีเกื้อหนุนข้าค่อยวางใจสืบทอดราชบัลลังก์ให้หยวนหน่อย หม่อมฉันขอพระทัยฝ่าบาทแทนหยวนเพคะ เฮ้ยรีบลุกขึ้นมาเถอะ อยู่ในที่สาธารณะ เอาแต่สะอึกสะอื้นดูไม่ดีเลย ลุกขึ้นมาเถอะ เพคะ หม่อมฉันเชื่อว่าหยวนจะไม่ทำให้ฝ่าบาทผิดหวังแน่นอน ภายหน้าจะต้องดูแลราชสำนักได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หวังว่าจะเป็นเช่นนี้ อีก3 วันเป็นวันเกิดของเจ้า เรื่องมหามงคลเช่นนี้ จะประกาศในวันเกิดของเจ้าก็แล้วกัน จะได้เป็นลางดีทวิมงคล ให้ข้าได้มีโชคดีไปด้วย ฝ่าบาทคิดได้รอบคอบเพคะ คนแล้วไม่ได้แล้ว เล่าไว้แบบนี้ ทำไมถึงเลือกสถานที่สกปรกเหม็นเน่าในการพบกันแบบนี้ โดยรอบมีแต่คนชั้นต่ำ บ่าวก็ไม่ทราบว่าทำไมคังอ๋องถึงเลือกที่นี่ ที่อันตรายที่สุด ก็คือที่ปลอดภัยที่สุดแม้ว่าข้าเลือกสถานที่ที่สิ่งแวดล้อมไม่ดี แต่ที่นี่จะไม่มีสายเฝ้าดูเด็ดขาด เพราะยังไงพระชายารองเฝิงก็คงไม่อยากให้ใครเห็นใช่ไหม เลิกพร่ำได้แล้ว ของที่ท่านเตรียมไว้ เอามาหรือยังข้าไม่อยากอยู่ในที่แห่งนี้อีกต่อไปแล้ว พระชายารองเฝิงอย่าใจร้อน ของที่เจ้าต้องการ อยู่ตรงนี้ อย่าใจร้อนสิของนี่ไม่ใช่ถูกๆนะข้าต้องใช้เส้นสายนับไม่ถ้วนซื้อมาจากดินแดนตะวันตก ประสิทธิภาพเหลือล้นเลย
อย่าว่าแต่สตรี ต่อให้เป็นแม่เสือ แค่แตะโดนนิดเดียว ก็จะกลายเป็นหญิงสำส่อนร่านสวาดในทันทีเลย ทำไมท่านเสียใจแล้วเหรอ ไม่ใช่เสียใจ แต่ข้อตกลงนี้สำหรับข้าแล้วออกจะขาดทุนไปหน่อยข้าแค่อยากจะขอดอกเบี้ยเพิ่มอีกหน่อย ท่านตกลงกันแล้วนะข้าจะช่วยท่านให้ได้ครอบครองเซินเฟิงอี เซินเฟิงอีก็ต้องได้มาอยู่แล้ว ต่อให้ไม่มีเจ้าข้าก็ไม่มีทางพลาด ท่านว่ามา ท่านต้องการอะไร สิ่งที่ข้าต้องการนั้นง่ายมากข้าอยากได้เจ้า ข้าขอเตือน 你可别乱 อย่า 来， ทำอะไรบ้าๆนะ 我还是处 ข้ายังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ 若是被你碰 หากแต่ต้องฆ่า 我也必定 ท่าน 会 ออก 发 จะ 现 ต้องรู้เรื่องแน่ 本王并不 ข้าก็ไม่ได้อยากได้ร่างบริสุทธิ์ของเจ้าหรอกเพียงแต่หลังจากเจ้าร่วมหอกับน้องห้าแล้ว ก็ให้ข้ามีความสุขกับเจ้าบ้างได้หรือไม่ เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด 我风捉 ข้า 虎 ฝังจัวหัว 绝不是心 แต่ไม่ 高 ทำเรื่องสัมสันเด็ดขาด 若是 ก็หากข้าได้เป็นรัชทายาทล่ะ 你 เจ้า 别做梦 เดี๋ยวฝันไปเลย 我家王爷 เวลานี้ท่านอ๋องของเรากำลังสั่งตัดหัวคนที่อยู่ลานประหาร 等杀完人 พอตัดหัวคนเสร็จ 凭借着 อาศัยกระแสครั้งนี้ 必然能拿 จะต้องได้เป็นรัชทายาทแน่ 可若是 แต่หากพระชายาของเขายั่วยวนข้าในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮองเฮาล่ะเรื่องที่มู่หนิงหยวนกวาดล้างราชสำนักทำให้เหล่าขุนนางไม่พอใจ หากใช้เรื่องนี้มากล่าวโทษเขาก็เชื่อว่าคนไม่น้อยต้องยินดีออกโรง 你说 เจ้าว่า 圣上 ฮ่องเต้จะขัดความเห็นของเหล่าขุนนาง และฝืนแต่งตั้งน้องห้าเป็นรัชทายาทหรือเปล่าล่ะฮะ ไม่ 那不就对 ถูกต้องแล้ว 若此事 หากเรื่องนี้สำเร็จ 武帝必 น้องห้าจะสูญเสียอำนาจไปโดยสิ้นเชิง เป็นไปได้สูงว่าฮ่องเต้จะส่งเขากลับไปชายแดน 你想离 เจ้าอยากไปจากเมืองหลวงเหรอ ข้าไม่อยาก ในเมื่อไม่อยากข้าก็ขอเตือนเจ้า รีบเลือกเส้นทางของตัวเองให้ถูก 那我会得到 งั้นข้าจะได้อะไร พอข้าขึ้นครองราชย์อย่างราบรื่น จะประทานตำแหน่งสนมกุ้ยเฟยให้เจ้า ได้ 我可以答 ข้า 应 รับปากท่านก็ได้ 但这些事情 แต่เรื่องพวกนี้ 必须等到结束 ต้องรอจนจบก่อน 如果王爷 หากว่าท่านอ๋องสูญเสียอำนาจไปจริง 我当你的王妃 ข้าจะยอมเป็นพระสนมของท่านก็ได้ 好 ได้ 一言为 คำไหนคำนั้น 本王等 ข้าจะรอฟังข่าวดีนะ 蠢 นางโง่ 这种 คำพูดแบบนี้ก็ยังเชื่อ 等本王 พอข้าแย่งตำแหน่งรัชทายาทมาได้สำเร็จ 好好 จะรักเจ้าให้เต็มที่เลย ส่งถึงตรงนี้ก็พอ เมืองหลวงคนมากตาเป็นสับปะร คุณ ด หนู ของขวัญวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮองเฮาข้าเตรียมไว้แล้วทำตามที่ท่านสั่งสอหาไข่มุกเย็น1 เม็ดมาได้จากขั้วโลกใต้ ไว้ส่งมาที่จวนก็พอ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮองเฮาพวกเจ้าต้องหูตาไวหน่อยนะ ด้วยนิสัยของเฟิงจัวหัว จะต้องไม่เลิกราง่าย วันนั้นข้าจะส่งกำลังไปเพิ่มเป็น2 เท่า จะต้องกำจัดอันตรายได้ ตั้งแต่ยังไม่เกิด ข้าก็จะคอยปกป้องคุณหนูเจ้าค่ะ ๆ มีพวกเจ้าอยู่ข้าย่อมวางใจ เจ้า ประหลาดนะ มิงจู เป็นอะไร ข้าไม่ทราบ อยู่ๆ คนเมื่อครู่นี้ก็เดินมาชนข้า แล้วก็เอาสิ่งนี้ให้ข้า เอากระดาษมาให้ข้า กระดาษเขียนว่าอะไรเหรอเจ้าคะ ข้ายังไม่ทันได้อ่านเลย ไว้งานเลี้ยงวันเกิด เจ้าก็จะรู้เอง ได้เท้าหวังได้เท้าเหลวเชิญได้ได้เท้าหลี่เชิญเอ้ยช้าก่อน ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรมา แหกตาของเจ้าดูให้ดี ข้าเฟิงจัวหัว เป็นพระชายาที่ฉีอองแต่งเข้ามาด้วยตัวเอง ทำไมข้าจะเข้าประตูใหญ่ไม่ได้ ตามกฎแล้วพระชายารองเฟิงจะเข้าทางประตูใหญ่ไม่ได้ ตรงนั้นมีประตูรอง ตาสุนัขชอบดูถูกคนอื่น วันนี้ข้าจะเข้าทางประตูใหญ่ ขวางนางไว้ เจ้าอยากได้เหรอ พระชายารองเฟิงที่นี่เป็นตำหนักเฉียนหนิงของฮ่องเฮาไม่ใช่จวนฉีอ๋องที่ท่านจะมาอาละวาด เจ้า ช่างเถอะขันทีจางให้พระชายารองเฟิงตามข้าไปก็แล้วกันคำนับขันทีจาง อ๋อคำนับพระชายาเอก เฟิงอีนำของขวัญจากจวนฉีออง มาอวยพรให้ฮองเฮานี่เป็นไข่มุกเย็นที่ข้าได้มาจากดินแดนหนาวเหน็บซึ่งมีสรรพคุณลดอาการปวดได้ชะงัก ฉีอ๋องเป็นโอรสแท้ๆของฮ่องเฮาของสามัญพวกนี้ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองเลย พวกเราเป็นบุตรธิดาได้แสดงความกตัญญูต่อผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นบุญของพวก สม เรา แล้วที่เป็นพระชายาเซินคำพูดนี้ บาดเข้าไปในใจของบ่าวเลยเจ้าพวกบ่าวไพร่ตาบอดไปแล้วหรือไง ไม่เห็นหรือว่าพระชายาจะเข้าตำหนักเฉียนหนิงเลขไป
พระชายารองฝึง ตามข้าเข้าไปด้วยกันเถอะ มีสิทธิ์อะไรเซินเฟิงอีก็เป็นพระชายาทำไมนางถึงได้เข้าประตูใหญ่ แต่ข้าต้องไปใช้ประตูรอง เฟิงจัวหัวเจะไปตักน้ำใส่กระโหลกดูตัวเองบ้างเจะเป็นแค่พระชายารองจวนฉีอ๋อง สถานะต่ำกว่าพระชายาเอก1 ขั้นแถมวันนี้มาถวายบังคมฮองเฮาแม้แต่ของขวัญก็ไม่เอามาบ่าวมีสิทธิ์อะไรให้ท่านเข้าทางประตูใหญ่ ใครบอกว่าข้าไม่ได้เตรียมของขวัญ เอาของขวัญของข้ามา นี่ก็คือของขวัญที่ข้าเตรียมไว้ให้ฮองเฮามันเป็นเห็ดหลิงจือพัน เห็ ปี ดหลิงจือนางหญิงอำมหิตอยากให้ฮองเฮาสิ้นพระชนม์หรือไงเฮ้ยฮึ่ม นี่ไม่ทำอะไรเนี่ย รู้ไหมว่าเพื่อนเตรียมเห็ดหลิงจือดอกนี้ข้าต้องจ่ายเงินไปมากแค่ไหน เจ้ากลับมาเหยียบย่ำมัน เฟิงจัวหัว หากไม่เพราะเจ้าเป็นชายารองจวนฉีอ๋องบ่าวจะใช้อำนาจส่วนตัวสังหารท่านซะ ข้าเตรียมของขวัญมาดีๆ เจ้าเป็นบ้าอะไร เป็นบ้าเหรอ ท่านรู้ไหมว่าฮองเฮาตับร้อนเกินไป ควรหลีกเลี่ยงของที่มีฤทธิ์ร้อนหากไม่ระวังเพียงนิด ก็จะไฟดับเข้าสู่หัวใจ เลือดลมไหลย้อนกลับ ข้าไม่รู้ว่าฮองเฮาไม่ถูกกับเห็ดหลินจือ พวกเจ้าไม่ได้บอกกันสักหน่อย เป็นความผิดพลาดของพวกเจ้า วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของฮองเฮาต้องให้พระองค์บอกเจ้าว่าพระองค์ไม่ชอบอะไรเหรอเฮ้อเฟิงโจวหัว เจ้าถือว่าฉีอ๋องเอ็นดูเจ้า ตอนนี้แม้แต่ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำก็ไม่รู้แล้วเหรอ คันทีจาง ขออภัยด้วย น้องสาวข้าตอนอยู่ในจวนอาจจะเอาแต่ใจไปบ้าง ไข่มุกเย็นเม็ดนี้ ถือว่าเป็นของขวัญที่ข้าเตรียมมาพร้อมกับนางก็แล้วกัน หวังว่ากงกงโปรดเข้าใจด้วย จวนฉีอ๋อง โชคดีที่ได้พระชายาเซินปกครอง เข้าไปเถอะ ขอบคุณกงกง ไปเถอะ ใครจะให้เจ้าเป็นคนดี รอไปเถอะ เดี๋ยวเจ้าจะได้เห็นดีแน่ เฟิงอีโจหัว พวกเจะมาสักที ตามข้าเข้าไปถวายบังคมเสด็จแม่เถอะ ให้ท่านอ๋องรอนานเลย ไม่เป็นไร แต่เมื่อครู่ทำไมพวกเจ้าถึงไปยืนทะเลาะกับคันทีจางที่หน้าประตูล่ะ ก็เขาอยากใช้ตาสุนัขดูถูกข้าเอง ทำไมพระชายาเซินเข้าประตูใหญ่ได้ แต่ข้าต้องเข้าประตูรองทำไม จะดูถูกตระกูลเฟิงเหรอ ตามกฎวังหลวง พระชายารองต้องใช้ประตูรอง หาได้พูดโกหกไม่ กด วันมีแต่กฎ ข้าเฟิงโจหัว แต่งงานกับมู่หนิงหยวนเพื่อมาฟังกฎเหรอ ถ้ารู้แบบนี้แต่แรก ข้าไม่แต่งกับท่านหรอก โจหัว ที่นี่คือตำหนักเฉียนหนิง อย่ามาแผลงฤทธิ์ทรงเดชให้คนอื่นหัวเราะเยาะได้ ท่านอ๋อง หม่อมฉันก็แค่น้อยใจ พอแล้ว มีเรื่องอะไรกับจวนค่อยพูด ตามข้าเข้าไป ถวายพระพรเสด็จแม่ เอายามาหรือเปล่า เอามาเจ้าค่ะ อยู่ที่นี่ ดีมาก งานเลี้ยงคืนนี้ เพื่อแสดงเมตตากรุณาฮองเฮาจะต้องให้ทุกคนนอนค้างที่นี่ ถึงตอนนั้นเจ้าก็เอายานี้ แอบสัดใส่แก้วของเซินเฟิงอี พอกลางดึก ค่อยลอกคางอ๋อง เข้าไปในห้องของนาง ทราบแล้วเจ้าค่ะ คุณนางทุกท่าน วันนี้เป็นวันเกิดข้า ไม่ต้องมากพิธี เชิญตามสบาย เอามา คุณมา ตำหนักเฉียนชิง เสด็จแม่ ลูกติดธุระระหว่างเดินทาง ขอเสด็จแม่ ลงโทษ หยวนพูดอะไรแบบนั้น วันนี้เป็นวันเกิดข้า ลงโทษอะไรกัน เจ้ามาร่วมงานได้ ข้าก็ดีใจที่สุดแล้ว ถวายบังคมฮองเฮา ไข่มุกเย็นเม็ดนี้เป็นของขวัญที่พวกเราโจนฉีอองถวายให้ฮองเฮาเพคะ ได้ยินว่าฮองเฮามักจะนอนฝัน ของสิ่งนี้มีสรรพคุณทำให้ใจสงบเพคะ ดีเฟิ่งอีมีน้ำใจจริงๆ รีบนั่งลง ดื่มชากับข้า พระชายาเชิญดื่มชา เซินเฟิงอีคิดจะแข่งกับข้า เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติพอ พระชายารองเฟิงเชิญดื่มชา ท่านอ๋อง ระหว่างทางที่มาหม่อมฉันคงจะต้องลมเย็น ตอนนี้หัวศีรษะเท้า อ่อนแรงมากเลยเพคะ มีไข้อ่อนๆจริง ท่านอ๋อง หม่อมฉันอยากกลับไปพักผ่อน
เฟิงอีหากรู้สึกไม่สบายตัว ก็กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ พิธีก็ทำไปแล้ว จากนี้ไปก็เหลือแค่ พูดคุยสัพเพเหระ เช่นนั้นหม่อมฉันต้องขอตัวลาก่อน เสด็จแม่ เฟิงอีรู้สึกไม่สบายตัว เสด็จแม่โปรดประทานอนุญาตให้นางกลับไปพักผ่อนที่จวน สุขภาพสำคัญ อย่าส่งกลับจวนท่านอ๋องเลย การเดินทางก็ลำบาก ข้าตั้งใจจะเตรียมห้องในวัง ไว้ให้พวกเจ้าแล้ว คืนนี้นอนที่นี่เถอะ เดี๋ยวข้าจะให้หมอหลวงมาตรวจดูด้วย ขอพระทัยเสด็จแม่ ท่านอ๋องข้าไปส่งพระชายาเอง ท่านอยู่ที่นี่กับเสด็จแม่ดีกว่า จัวหัวเจ้า แน่ใจ หม่อมฉันทราบดีว่าปกติหม่อมฉันไม่ค่อยลงรอยกับพระชายา แต่ว่าวันนี้เป็นวันพระราชสมภพของฮองเฮาท่านอ๋องเป็นโอรส จะไปจากที่นี่ได้ยังไง งั้นก็ให้บ่าวไป พวกบ่าวซุ่มซ่ามอีกอย่าง พวกเขาก็มีงานที่ตัวเองต้องทำให้ข้าพาพระชายาเอกไปเอง น่าจะรอบคอบกว่า ก็ดี งั้นฝากเจ้าดูแลเฟิงอีด้วย เซินเฟิงอี จากนี้ไปเจ้าก็อยู่ในกำมือข้าแล้ว เอาละไปทำตามแผนได้ คุณหนูจะกลับไปที่งานหรือไม่เจ้าคะ ไม่ไป กลับไปต้องไปอยู่กับฮองเฮาหนังเหนียว ต้องคอยระมัดระวังทุกฝีก้าวข้ากลับห้อง รอดูเรื่องสนุกดีกว่า เบ่าวจะไปส่งคุณหนู ไม่จำเป็น เจ้าไปทำเรื่องของเจ้าเถอะ เจ้าค่ะ แปลกนะ วันนี้อากาศออกจะหนาวทำไมตัวถึงรุ่มร้อนแบบนี้นะ ท่านอ๋องทุกอย่างพร้อมแล้วเพคะ รีบพาข้าไปเร็ว ขันทีจาง ตามหลักแล้วราชองค์การของฝ่าบาทน่าจะมาถึงแล้ว จากความเห็นของบ่าว น่าจะมาถึงแล้วพะยะค่ะ ทำไมถึงยังไม่อ่านราชองค์การอีก คาดว่าฝ่าบาทคงกำลังรอ รออะไรอีก ดอกไม้จีนจะเย็นชืดหมดแล้ว กับทุนฮองเฮาอย่าเพิ่งคิดว่าในราชสำนักตอนนี้จีอ๋องมีบารมีชื่อเสียงที่สุด แต่เราขุนนางในราชสำนักกลับชอบคังอ๋องที่ปรับตัวเก่งมากกว่า ก่อนที่ฮ่องเต้จะประกาศ ย่อมต้องดูให้ถึงที่สุดก่อน หวังว่าช่วงเวลาสำคัญนี้จะไม่เกิดเหตุพลิกผันอะไรอีกแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว กวีกวาดไร้มารยาทที่สุด ลุกขึ้นพูด เบ่าวเมื่อครู่เบ่าวเดินผ่านห้องบรรทมของพระชายาเอกพบว่าพระชายาเอกกำลังคบชู้กับคังอ๋องในตำหนักเพคะ ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ เจ้ารู้ไหมว่าพระชายาเอกคบชู้มีโทษสถานใด หากเจ้ากล้ากล่าวเท็จ ข้าจะเอาชีวิตของเจ้า เบ่าวพูดความจริงทุกคำไม่เชื่อก็ไปดูที่ห้องบรรทมได้นะเพคะ ได้ ข้าจะตามเจ้าไปดู ว่าจริงหรือเท็จนำทาง ไปพวกเราไปดูกัน พะยะค่ะ คนงามเข้ามาให้ความสุขเจ้า วันนั้นเห็นเจ้า จากที่ไกลๆก็เอาแต่คิดถึงเจ้าทุกเช้าค่ำในที่สุด วันนี้ก็จะได้สมหวังแล้ว ท่านอ๋องหม่อมฉันต้องการหม่อมฉันต้องการ ยานี้ได้ผลดีจริงๆ พระชายาเอกแสนดี กลับกลายเป็นหญิงร่านสวัสดิ์มู่หนิงหยวน ให้ข้าได้ลิ้มรสบ้างว่าจะมีความสุขแค่ไหน อยู่ที่ไหน ยังไม่ถึงอีกเหรอ ใกล้แล้วเพคะอยู่ตรงนั้น มู่หนิงหยวน เจ้าคงไม่คิดว่าพระชายาที่เจ้ารักนักรักหนา กลายเป็นสตรีของข้าแล้ว บัดซบ ใช่ ข้าบัดซบก็แล้วยังไงล่ะ วันเฉลิมพระชนพรรษาของฮองเฮา พระชายาเอกจวนฉีอ๋องยั่วยวนข้าอย่างโจงแจ้ง
เรื่องนี้ก็เพียงพอจะยื่นฎีกาฟ้องร้องเจ้าได้แล้ว คืนนี้ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ท่านอ๋องไม่ได้พะยะค่ะ มาสิตีข้าขอเพียงเจ้ากล้าลงมือข้าจะยื่นฎีกาว่าเจ้าลอบสังหารพี่น้อง เจ้า หมู่หนิงหยวน เจ้าไม่คู่ควรมาสู้กับข้าพอข้าแย่งตำแหน่งรัชทายาทมาได้ข้าจะย่ำยีพระชายาเอกของเจ้า 王妃 เซินเฟิ่งอีให้หนำใจเลย องค์ชายคังอ๋องกล่าววาจาลามปามเช่นนี้ ไม่กลัวถูกตัดลิ้นบ้างเหรอ ข้าน่ะ 王 เดี๋ยวนะ 等等， เซินเฟิ่งอี 宋仪 เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง 在这儿 เจ้าควรจะ 不是本王 เบิ่งตาสุนัขของเจ้าดูให้ดี ว่าคนบนเตียงเป็นใคร 是谁？ ท่านอ๋องทำไมเสร็จเร็วแบบนี้ล่ะ หม่อมฉันยังอยากได้อีกหนึ่งครั้งเพคะ ฝังจัวหัวทำไม 为什么 ทำไมถึงเป็นเจ้านางแพทย์สยา นางเพชรสยา มีสติได้แล้ว ท่านอ๋องท่านทำไมทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่ จะต้องจับได้ว่าเซินเฟิงอีขอบชูกับคังอ๋อง ดียิ่งนักในที่สุดนางแพทย์สยานั้นก็ หลักฐานพยานมัดแน่น ยังจะสาดโคลนใส่พระชายาเอกอีก ท่านพูดว่าอะไรอ่ะท่านว่าไงนะฮะอ้าฮะเป็นแบบนี้ได้ยังไงข้าชิวเย่ออกมาเดี๋ยวนี้นะ คุณหนูข้ากลัว ดิเจ้ากล้าหักหลังข้า คนตายเพื่อเงินทอง นกตายเพื่ออาหาร ข้ารับใช้พระชายารองฝน20 ปี กลับมาหักเงินข้า5 ปี แต่เพิ่งสวามิภักดิ์กับพระชายาเอกได้3 วัน ข้าก็ได้เงิน100 ตำลึงแล้ว หนึ่งชั่วในสารเลวเจ้ามันชั่ว ไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมของตัวเอง เอาออกมาเถอะ สมุดบัญชี นี่เป็นรายจ่ายทั้งหมด ตั้งแต่ที่พระชายารองฝนมาอยู่ที่จวน แค่ไม่กี่เดือนก็ใช้เงินเก็บมาหลายปีของจวนท่านอ๋องจนหมดเกลี้ยง เฟิงจัวหัว ข้ารักเจ้ามาก เจ้ากลับทำได้ถึงขั้นนี้ ท่านอ๋องข้าเปล่า ควรทำยังไง ท่านอ๋องน่าจะรู้แก่ใจดี หลิวเหิง ลากนางเพชรสยานี่ออกไป แล่เนื้อจนตาย พะยะค่ะท่านอ๋อง 王爷， ท่านอ๋อง ไป ข้าเปล่านะท่านอ๋องไว้ชีวิตด้วย ท่านอ๋อง เฮ้น้องฮาข้าหุนหันพลันแล่นไปหน่อยเรื่องนี้ จะปล่อยข้าไปสักครั้งเถอะฮะ คังอ๋องย่อมไม่ถึงกับตาย งั้นก็ดี ถึงจะได้ละเว้นโทษตาย แต่ก็ยังต้องรับโทษ ท่านสมคบคิดกับเฟิงจัวหัว ให้ร้ายหม่อมฉันกับท่านอ๋อง ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง เรื่องนี้หม่อมฉันจะกราบทูลฝ่าบาทตามจริง ไม่จำเป็นแล้ว เมื่อค 所 รู่ 有的事 ข้าเห็นทุกอย่างหมดแล้ว ลูกถวายบังคม ถวาย เส บั ด็ ง จ ค พ่ ม อ เสด็จพ่อ คืนนี้ 晚 น่ะ 上 นิ้วที่พวกเจ้าเตรียมมา สนุกมาก 戏呀！ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูก แค่หุนหันไปชั่ววูบพะเยะค่ะ เฮ้ย ใส่หัวไป ข้าไม่มีโอรสต่ำช้าอย่างเจ้า ปลดออกจากราชสกุล ลดฐานะเป็นสามัญชน ฮะไม่นะ ไม่นะ เสด็จพ่อ ลุกขึ้นเถอะ เสด็จพ่อ เจ้าห้า 哦， ข้ายังพูดคำเดิม เจ้ามีภรรยาที่ดียิ่งนัก ลูกได้แต่งงานกับเฟิงอี เป็นความโชคดีของลูกโดยแท้ เมื่อเรื่องในคืนนี้สิ้นสุดลงแล้ว ประกาศ ราชองค์การเถอะ รับบัญชา ด้วยองค์การแห่งฟ้าฮ่องเต้มีพระบัญชา องค์ชายห้ามู่หนิงหยวน มีปัญญารอบรู้ วางแผนลึกซึ้งเฉลียวฉลาดทำเพื่อประชาและแผ่นดิน ซื่อตรงไม่เอ็นเอียง ปกป้องชายแดน มีผลงานสังหารศัตรูดำรงตำแหน่งผู้ว่าการ เป็นตัวแทนกล่าวถึงความทุกข์ยากของประชาชน เป็นแบบอย่างแห่งรัชทายาทจึงแต่งตั้งมู่หนิงหยวนเป็นรัชทายาทและแต่งตั้งเซินเฟิงอีเป็นพระชายารัชทายาทจบราชองค์การ ลูกขอรับราชองค์การ เฟิงอี รับราชองค์การ
เฟิ่งอี หากไม่มีเจ้า 没有你， ข้า 本王 คงไม่มีทางได้เป็นราชทายาทวันที่ข้าได้ขึ้นครองราชย์จะให้เจ้าเป็นมารดาของใต้ล่า หม่อมฉันจะรอวันที่ท่านอ๋องขึ้นครองราชย์พี่คะหมากกระดานนี้เพิ่งจะเริ่มต้น ไปเถอะพวกเราไปดำเนินการแผนก้าวต่อไปของคุณหนู พอคุณหนูได้เป็นมารดาของใต้ล่า พวกเราก็จะได้พักผ่อนสักที ใครจะไปรู้ล่ะ เกิดวันไหนคุณหนูนึกครึ้มใจ อาจจะอยากเป็นจักรพรรดินีก็ได้ งั้นข้าจะตั้งตารอชมเลย